ปอนเซอร์ Community Partner TEDxer Audience ลูกค้าทุกท่านที่อยู่ในร้านและผู้ชมที่กำลังรับชมไลฟ์สดผ่านทางเพจ TEDx บางขุนเทียนนะครับเข้าสู่งาน Press Conference ของ TEDx บางขุนเทียน 2022 ครับผมเอิร์ธ ภักพล ขันธบับครับเป็น TEDxer ของ TEDx บางขุนเทียนและรับหน้าที่พิธีกรดำเนินงาน Press Conference ในวันนี้ครับผมซึ่งตอนนี้ครับเรากำลังอยู่ที่ร้านฮัฟคายคาเฟ่ของบางขุนเทียนครับวันนี้นับว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆวันหนึ่งเลยครับที่พวกเราได้มาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาในวันที่พวกเราจะได้เกิดใหม่ร่วมกันในวันนี้ครับผมและก่อนสิ่งอื่นใดครับก่อนที่เราจะมาเริ่มงาน Press Conference ในวันนี้กันผมขอเชิญคุณการนิโครสาเกียรติและเซนโฮเดอร์ของ TEDx บางขุนเทียนมากล่าวทักทายทุกคนในวันนี้กันครับขอเสียงปรบมือให้คุณการด้วยครับก็ขอบคุณมากครับอย่างขอบคุณที่เป็นอาสาสมัครที่เป็นพิธีกรที่เก่งมากด้วยครับแล้วก็พูดได้ทั้งงานแล้วก็สามารถเดี๋ยวทั้งงานวันนี้ก็จะสนุกกับและแอนเดียแน่นอนครับพูดถึงงาน TEDx บางขุนเทียนสั้นๆครับหลายๆคนพูดถึงบางขุนเทียนเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยจริงๆบางขุนเทียนคืออะไรอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับด้วยความที่สำหรับผมนะครับในมุมมองของผมบางขุนเทียนคืออะไรบางขุนเทียนเนี่ยมันมีทั้งหลายๆคนน่ะอาจจะมองข้ามไปนะครับบางคนอาจจะคิดว่าบางขุนเทียนอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าอยู่สมุทรปราการหรือสมุทรสาครนะอะไรเงี้ยครับสำหรับผมว่าบางขุนเทียนคือบ้านเกิดบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่มานานอะไรเงี้ยครับทำให้เราเห็น potential ได้เห็นว่ามีอะไรในบางขุนเทียนบ้างครับบางขุนเทียนของผมเนี่ยก็คือความหลากหลายซึ่งทั้งงานในวันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นความหลากหลายว่ามันหลากหลายยังไงเรามีการร่วมมือกับองค์กรเอกชนภาครัฐแล้วก็อาสาสมัครในชุมชนในพื้นที่นะครับก็ทั้งงานในวันนี้ก็จะเห็นว่าบางขุนเทียน TEDx บางขุนเทียนคืออะไรกันแน่ครับก็เดี๋ยวฝากแล้วก็แอนเดียต่อได้เลยครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับขอบคุณพี่การและเซนโฮเดอร์ TEDx บางขุนเทียนของเรามากๆเลยนะครับนับว่าเป็นการต้อนรับที่น่าประทับใจมากๆและเป็นเลิกษ์งามยามดีให้กับงานของเราในวันนี้ให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายในสังคมของเราครับและในช่วงที่มีสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นครับแน่นอนครับว่าองค์ประกอบที่อยู่ในสังคมก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันครับซึ่งนั่นรวมถึงตัวของเราเองครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ TEDx บางขุนเทียนนะครับจึงอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยถกคิดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมที่ได้เปลี่ยนแปลงไปครับรวมถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดใหม่เพื่อการพัฒนาสังคมของเราให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับโดยงาน Press Conference ของเราในวันนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น4เซสชันด้วยกันครับซึ่งทั้ง4เซสชันนี้ครับจะอยู่ภายใต้หัวข้อหลักคือการรีบอร์นหรือการเกิดใหม่นั่นเองครับผมและมีหัวข้อย่อยคือการ recover reinvent และ rethink ครับในช่วงทอล์กทั้ง4เซสชันนี้นะครับจะไม่ได้เป็นผู้ดำเนินทอล์กเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ยังมีสุดยอดพิธีกรแสนสดใสอีก1ท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับพี่แอนเดียด้วยครับสวัสดีครั้งหนึ่งนะคะก็ดิฉันนะคะแอนเดรียค่ะเป็น TEDxer ของ TEDx บางขุนเทียนอีก1ท่านนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะเรามาเริ่มที่เซสชันแรกกันเลยดีไหมครับพี่แอนเดียได้เลยค่ะเซสชันนี้นะครับมีชื่อว่า recover เจ็บช้ำไม่ชำรุดครับเป็นเซสชันที่เราจะมานั่งพูดคุยกันกับ community partner สุดเจ๋งของเราว่าด้วยเรื่องราวในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราต่างเจอมรสุมต่างๆปัญหาต่างๆคำถามอยู่ที่ว่าเราจะต้องซ่อมแซมตัวเองยังไงครับเพื่อที่เราจะได้พัฒนาสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ให้ไปได้ดีมากยิ่งขึ้นมาเตรียมหาคำตอบได้ในเซสชันที่1กับ community partner ของเราครับคุณเชียร์ชนนท์ วรพงศ์ สิทธิกุลครับ co-founder แบรนด์ Furniture Half ที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์มามากกว่า39ปีและคาเฟ่ Half ขายที่มีบรรยากาศดีสร้างคอมมูนิตี้สำหรับคนรักสิ่งแวดล้อมครับผมแถมยังมีโชว์รูมให้เราได้ดูสินค้าอีกด้วยและนอกจากนี้ครับ Half Kai Cafe นะครับยังเป็นงานที่เรากำลังจัด Press Conference อยู่ตอนนี้ด้วยนะว่าสุดยอดมากจริงๆครับเอาเสียงปรบมือด้วยนะคะและถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ Community Partner ของเราคุณเชียร์ชนนท์ครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยนะคะโอเคค่ะคุณเชียร์เป็นยังไงบ้างคะครับก็วุ่นๆนิดหน่อยครับช่วงนี้โอเคค่ะจริงๆแล้วเราเคยเจอคุณเชียร์เลยนะคะในเซสชันของเราที่มีชื่อว่าเซสชัน environment ค่ะจริงๆแล้วคุณเชียร์ค่ะได้เห็นความสำคัญถึงสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเชียร์ค่ะเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะคุณเชียร์คำถามแรกก็คืออยากให้เล่าอะค่ะเล่าความเป็นมาของธุรกิจว่ามีความเป็นมายังไงค่ะได้ครับก็คือสำหรับ
ร้านนี้นะครับก็คือแต่เดิมอ่ะเราตรงเนี้ยจะเป็น warehouse ของโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำมาประมาณ 39 ปีแล้วครับผมแล้วก็ตอนเนี้ยเราก็มาเปิดเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ใหม่ชื่อ Half แล้วก็ทำคาเฟ่ด้วยชื่อ Half Kind ครับผม แล้วสินค้าของร้านจะเป็นแบบไหนอะไรบ้างล่ะคะหลังจากที่เราเห็นในโชว์รูมนี้ค่ะ ครับก็สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของแบรนด์ Half นะครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราผลิตภายในโรงงานของเราเอง แล้วก็ออกแบบเองนะครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ยางพาราที่ตัดมาจากต้นยางที่เขากรีดยางไปจนหมดแล้วทางภาคใต้ของไทยครับแล้วก็เอาในส่วนของกิ่งก้านของลำต้นไม้ยางพาราเนี้ยครับมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราครับผม โอเคครับ และคำถามถัดไปครับคุณเชียร์ช่วยเล่าเกี่ยวกับธุรกิจของ Half ได้ไหมครับว่าธุรกิจ Half เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของอะไรบ้างครับครับผมก็คือตอนนี้เราแบ่งเป็นธุรกิจเฟอร์นิเจอร์กับตัวร้านกาแฟนะครับก็คือทั้งสองเลยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับโดยตัวแบรนด์ Half เองครับคือจะมาจากคำว่า Harvest ซึ่งเราเองเราพยายามที่จะ harvest ประสบการณ์ของโรงงานมา 39 ปีเพื่อออกเป็นแบรนด์ Half แบรนด์ใหม่นี้นะครับแล้วก็ harvest เอาคุณค่าของวัตถุดิบต่างๆที่เราเอามาใช้ให้ได้มากที่สุดซึ่งแนวคิดนี้มันก็สอดคล้องไปกับตัวคาเฟ่ของเราแล้วเราก็ที่ทำคาเฟ่เพื่อให้เหมือนเป็นจุดคอมมูนิตี้ของคนที่อยู่ในย่านนี้หรือว่าคนกรุงเทพโดยทั่วไปที่สามารถมาได้แล้วเราก็เหมือนอยากให้คนมีไลฟ์สไตล์ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับผมสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตัดสินใจยังไงล่ะคะที่มาร่วมกับ TEDx บางขุนเทียนของเรานะคะครับผมว่าหลักๆคือ values ของทั้งทาง TEDx เองแล้วก็ทางแบรนด์ของเราเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันที่ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนครับผมถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าบางขุนเทียนของเราเป็นอีกหนึ่งเขตใช่ไหมคะที่มีสิ่งแวดล้อมอยู่มากมายนะคะใช่ค่ะแล้วธุรกิจของคุณเชียร์ครับมีการรีคอเวอร์ตรงกับหัวข้อของ TEDx บางขุนเทียนยังไงบ้างนะครับครับผมก็คือในเรื่องของการ recover คือนอกจาก recover จากโควิดแล้วนะครับก็คือเราพยายามที่จะ recover เอาคุณค่าของสิ่งที่บางครั้งมันเสียไปแล้วอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ในโรงงานของเรานะครับสามารถแบบตัดไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์แผ่นใหญ่ๆอย่างเช่นแบบตู้เสื้อผ้าบางทีมันก็จะเหลือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆครับไม้ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็เอากลับมาทำเป็นสตูลที่นั่งตัวเล็กๆหรือว่าแบบตัวครอบกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยครับผมหรือว่าแม้กระทั่งตัวขี้เลื่อยที่ออกมาจากการตัดไม้ของเราเองเราก็เอามาขึ้นรูปใหม่เป็นตัวถาดที่อยู่บนเบนช์นี้ครับผมก็แสดงว่าสินค้าในนี้ค่ะเป็นมาจากการรีไซเคิลใหม่หมดเลยใช่ไหมคะมันรีไซเคิลนี่เป็นส่วนหนึ่งครับคือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมบางทีเรายึดคำว่า circular economy ก็คือเราเอาทรัพยากรมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเราเอาไม้มา1ต้นเราทำยังไงกับมันได้บ้างอย่างเช่นเราเอาส่วนที่เป็นกิ่งก้านของมันหรือเราเอามาทำออกแบบให้มันสามารถใช้งานได้ยาวนานแล้วก็พอมันพังแล้วเราอาจจะซ่อมหรือว่าเราอาจจะเอากลับมาใช้ใหม่ทำเป็นวัสดุใหม่ๆได้ครับผมจริงๆแล้วเคยใช้ของคุณเชียร์ด้วยนะคะจริงๆแล้วมีที่ตั้งโต๊ะที่บ้านค่ะแล้วใช้ได้ดีแข็งแรงทนทานค่ะใช่ค่ะแล้วแบบนี้แล้วค่ะคุณเชียร์คิดว่าการที่เรามาร่วมมือกันหรือการที่เรามีการจัดตั้งแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะคิดว่ามีประโยชน์ต่อสังคมยังไงบ้างคะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ awareness นะครับก็คือทั้งผู้คนในสังคมทั้งออนไลน์แล้วก็ในชุมชนแถวนี้ก็จะเหมือนมีส่วนรับรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับผมจริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมของเราอะค่ะมีความสำคัญใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าบางขุนเทียนของเราเป็นที่หนึ่งในกรุงเทพด้วยนะคะที่มีป่าชายเลนอยากจะให้คุณเชียร์ค่ะเล่าอยากให้เล่าว่าความสำคัญของสิ่งแวดล้อมสำหรับคุณเชียร์ค่ะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะสำหรับคุณเชียร์โดยตรงครับก็คืออย่างแรกเลยบางครั้งเราคิดว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าแบบการที่เราทำอะไรบางอย่างไปนิดนึงมันก็แล้วทุกๆคนต่างทำนิดนึงเหมือนกันหมดมันทำให้แบบ Impact มันเกิด
เยอะกว่าที่เราคิด ในเรื่องของการร่วมมือกันก็เหมือนกันครับคือถ้าทุกคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยมันก็สามารถทำให้สิ่งแวดล้อมโดยรวมชุมชนของเราดีขึ้นได้ครับผม จริงค่ะแล้วคุณเชียร์คิดว่าอุปสรรคอะค่ะอุปสรรคของแหล่งของเราอะค่ะมีอุปสรรคยังไงกับการจัดตั้งหรือการสร้างแบรนด์ขึ้นมาคะ จริงๆผมคิดว่าทุกที่แบบมันก็มีอุปสรรคกันหมดทั้งแบบแต่ละที่ก็อาจจะต่างกันออกไปครับแต่ว่าบางครั้งเราเอาอุปสรรคมาเป็นข้ออ้างมากเกินไปใช่จริงๆถ้าเราเริ่มคืออย่างโรงงานของเราหรือว่าร้านของเราเองไม่ได้เป็นร้านใหญ่ขนาดนั้นเราก็เหมือนพยายามที่จะทำครับเหมือนทำกันคนละนิดแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเราทำได้เราก็จะเป็นเหมือนแบบตัวอย่างที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นแบบอยากที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆทำตามครับ ใช่ค่ะแล้วมีพี่ๆสื่อคนไหนไหมคะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะในที่เราระหว่างที่เราสอบถามนะคะเราก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะคุณเชียร์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาทาง TEDx ของเราอะค่ะใช้สถานที่นี้อะค่ะในงานจัดงานซึ่งเป็นเราก็ตอนนี้นะคะเราก็เป็นงาน press conference ของเราอะค่ะเราอยากจะสอบถามว่าการที่เรามีบริการแบบนี้ค่ะมันยากไหมคะที่จะเริ่มสร้างขึ้นมาจริงๆหรือมีการบริการที่อย่างเช่นคาเฟ่ของคุณเชียร์เนี่ยเปิดสำหรับสัตว์ด้วยคือเราอย่างหนึ่งเลยค่ะคือความหลากหลายคุณเชียร์นิยามคำว่าความหลากหลายในบางขุนเทียนหรือการที่เรารับแขกที่มีความหลากหลายอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณเชียร์ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมโดยรวมมันก็มีทั้งแบบธรรมชาติคนผู้คนสัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่างๆอยู่แล้วคือถ้าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็ต้องให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องครับเราก็เลยเป็นที่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเราก็จะเหมือนมีคล้ายๆกฎของการอยู่ร่วมกันเพื่อให้ไม่รบกวนซึ่งกันและกันครับผมโอเคค่ะแล้วตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่มีการถามคำถามนะคะมีพี่ๆคนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะสามารถยกมือขึ้นได้นะคะโอเคพี่การค่ะรู้สึกยังไงนะครับแล้วคิดยังไงที่แบบมาจอยกับเป็นได้ประมาณนี้ครับแล้วก็คิดว่าแบบงานเป็นการร่วมกับครั้งนี้แบบคิดว่าจะส่งผลอะไรกับคนในชุมชนบ้างแล้วส่งผลอะไรกับตัวแม่บ้างเพราะเท่าที่รู้เนี่ยร้านที่เชียงเป็นร้านแรกๆที่มีอินโนเวชั่นที่แบบมาจากที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมของเชียงครับผมคิดว่าการที่เราร่วมมือกันมันก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าทุกคนทำได้แค่แบบพยายามแบบเปิดใจลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของ refill station เท่าที่เห็นแถวพระราม2คืออาจจะยังมีไม่เยอะมากครับเราก็เลยอยากจะลองเปิดดูโดยที่เราได้นำแบรนด์ Hug Organic นะครับก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกก็จะมีแบบพวกสบู่แชมพูน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นอะไรเงี้ยครับผมมาลองเริ่มต้นดูก่อนก็คือคอนเซปต์ง่ายๆก็คือการที่เป็นการลดการใช้แพคเกจจิ้งครับผมก็คือปกติพวกสบู่หรืออะไรต่างๆทุกขวดเขาก็จะขายมาเป็นขวดเนาะเราก็เหมือนอยากให้ลูกค้าเนี่ยเอาแพคเกจจิ้งมาเองเพื่อที่จะลดการใช้แพคเกจจิ้งในส่วนนั้นครับผมแสดงว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะใช่ครับแล้วคำถามสุดท้ายจริงๆค่ะแล้ววางแผนไว้ไหมคะว่าในอนาคตนะคะเราจะมีการพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นบ้างเพื่อตอบแทนสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นนะคะมีไหมคะครับคือเราก็จะพยายามทำในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วให้มันดีขึ้นแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะพยายามแอดมากขึ้นเราอาจจะเป็นจุดที่รวบรวมขยะที่ทุกคนสามารถเอามาแล้วแบบรีไซเคิลหรือว่าสามารถแลกเป็นพอยต์เพื่อเอามาแลกกับเครื่องดื่มหรือเฟอร์นิเจอร์ของเราได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าณตอนนี้เรายังพยายามที่จะทำในส่วนเดิมให้ดีที่สุดก่อนแล้วเราก็จะขยายไปเพิ่มเติมครับผมโอเคค่ะถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแอนเอิร์ธแล้วก็ TEDx บางขุนเทียนแล้วก็คนในนี้นะคะก็สามารถ
มาใช้บริการได้แล้วก็มาอุดหนุนได้ใช่ไหมคะ ได้เลยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคค่ะ ยังไงเซสชันแรกของเรานะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณนะคะคุณเชียร์นะคะที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ แล้วก็เกี่ยวกับrecover ของเราเจ็บช้ำไม่ชำรุดกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเชียร์ ขอบคุณมากครับ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเซสชันแรกของเราครับ Recover เจ็บช้ำไม่ชำรุดนับว่าเป็นเซสชันที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างธุรกิจและสิ่งแวดล้อมครับผม เราจะทำธุรกิจยังไงให้สามารถไปกับสิ่งแวดล้อมได้ คุณเชียร์มีคำตอบให้กับเรื่องนี้ครับ ซึ่งเราสามารถได้แรงบันดาลใจและอินสปิเรชันกับเรื่องนี้ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ในการสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และสำหรับใครที่กำลังสนใจในส่วนของเฟอร์นิเจอร์และสิ่งแวดล้อมหรือว่าในเรื่องของเครื่องดื่มอร่อยๆก็ต้องแนะนำเลยครับว่าฮับคายเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำให้กับทุกๆคนในประเทศเลย ใช่ค่ะ และจริงๆ แล้วเรามีผู้สนับสนุนของอีกแบรนด์นะคะนั่นก็คือ Wednesday ค่ะ ซึ่งเป็นสินค้านะคะที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงไหนลองบอกรายละเอียดให้กับทางผู้ชมได้ไหมคะว่าของ Wednesday เป็นยังไง สำหรับในส่วนของ Wednesdays นะครับเราได้สปอนเซอร์เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็คือคุณเหวินชวิตสาเฉิง CEO และ Founder แบรนด์ Wednesdays ครับซึ่งบริษัท Wednesday นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกปราศจากสารอันตราย แล้วก็ปราศจากการย้อมสีด้วยครับผมและที่สำคัญเลยครับ Wednesdays นะครับมีตัวบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยและบางส่วนนะครับสามารถนำไปรีไซเคิลได้อีกด้วย หรือสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติอีกด้วยครับนับว่าน่าสนใจมากจริงๆ ใช่ค่ะแล้วต่อไปอะค่ะในเซสชันต่อมาของเรานะคะเป็นเซสชันอะไรเหรอคะ ในส่วนของเซสชันต่อไปของเรานะครับก็จะเป็นเซสชันที่เนื้อหาต่อจากเมื่อสักครู่เลยครับเมื่อสักครู่แล้วเราได้มีการรีคอเวอร์กันไปแล้ว ได้มีการซ่อมแซมกันไปแล้วครับในเซสชันถัดไปครับก็จะมากันต่อเลยก็คือในส่วนของการ reinvent ใจสุดก็สร้างใหม่ครับผมซึ่งแค่ชื่อเซสชันก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่บอกได้เลยครับว่าเซสชันนี้ครับไม่ได้น่าสนใจแค่ชื่อแน่นอนครับเพราะว่าคนที่จะมาทอล์กกับเราในวันนี้ครับสปีกเกอร์คือคุณแหวนพิชวีเมฆขยายนักจิตวิทยาอินฟลูเอนเซอร์ผู้ก่อตั้งเพจและเว็บไซต์ iStrong Mental Health ครับเธอคือนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ด้านการให้คำปรึกษาครับและในวันนี้เธอจะมาทอล์กอะไรบ้างและถ้าเราใจสุดเราต้องทำยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแหวนพิชวีด้วยครับโอเคค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแวนจริงๆ แล้วเราเคยเจอกันแล้วนะคะ ในเซสชันของ Family and Relationship ค่ะ ซึ่งในเซสชันนั้นนะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายจากคุณแวนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Empathy ในครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์ ท่าทางของอารมณ์ ท่าทางแบบ body language ใช่ไหมคะ มันมีศัพท์เฉพาะอยู่ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากที่สุดในเซสชันนั้นนะคะ ก็คือ empathy แล้วแตกต่างยังไงกับ sympathy ค่ะ ใช่ อันนั้นจำได้แม่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลย จริงๆแล้วนะคะ relationship อะค่ะมันอยู่ในครอบคลุมสังคมเรามากๆเลยค่ะ เป็นต้นแบบหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นต้นเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มาพูดคุยกันในเซสชันที่2นะคะนั่นก็คือทำแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการ recover แล้วเนี่ยเราก็มีอะไรต่อคะนั่นคือ reinvent ค่ะโอเคมาดูที่คำถามแรกเลยนะคะคุณแวนคุณแวนทำธุรกิจ iStrong มาใช่ไหมคะแล้วอยากทราบความเป็นมาของธุรกิจ iStrong Mental Health นะคะว่ามีความเป็นมายังไงประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะก็ประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะก็พี่ชวีก็เป็นคนเรียกว่ามีแพชชั่นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาคือรู้ตัวว่าชอบจิตวิทยาตั้งแต่มัธยมนะคะก็เลยมุ่งมั่นมาสายนี้ทีนี้พอเราเรียนจบเราคิดว่าสังคมเรายังพอพูดถึงคำว่าจิตวิทยาเนี่ยมันน่ากลัวเนาะมันเหมือนกับกำแพงดำมืดที่แบบเฮ้ยฉันไม่เข้าไปหรอกมันต้องบ้าแน่เลยมันต้องมาพูดถึงเรื่องจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าถึงเวลาละที่จิตวิทยาจะต้องออกมาคุยเป็นภาษาคนทั่วไปเข้าถึงชีวิตประจำวันของผู้คนเนาะแล้วก็ช่วยทำให้ผู้คนแบบกล้าที่จะพูดถึงความรู้สึกกล้าที่จะแสดงความเปราะบางของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะขอความช่วยเหลือถ้าหากว่าเขาต้องการอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นที่มาของ iStrong เราอยากจะช่วยแล้วก็ตอนนั้นเราเริ่มมองเห็นว่าสังคมเรามีคนที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญเยอะขึ้น
ป่วยเป็นซึมเศร้าบ้างมีปัญหาใน relationship ในครอบครัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องการคนที่ให้คำปรึกษาเขาได้อย่างถูกต้อง เราคิดว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ iStrong ค่ะ ใช่ค่ะ คือจากสังคมเรานะคะ มันเป็นความคิดดั้งเดิมอะค่ะพี่แวน ที่เราคิดว่า เฮ้ย พอเราพูดถึงจิตวิทยา นักจิตวิทยาแล้วเนี่ย เรามีปัญหาแน่ๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงปี 2 ปีนี้ค่ะ เราเห็นชัดเลยนะคะว่าความเครียดอะค่ะ มันสะสมในตัวเราอะค่ะ ดังนั้นความสำคัญของการเข้าหานัก ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่านักจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด จริงๆแล้วเราสามารถปรึกษาเราคิดคำสั้นๆก็ได้นะคะว่าเป็นเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วต่อมาค่ะอยากสอบถามนะคะว่าตัดสินใจยังไงคะถึงมาร่วมกับ TEDx บางขุนเทียนของเรา ก็จริงๆหลักความเชื่อพื้นฐานของ iStrong เนี่ยนะคะเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีคุณค่าของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราทำธุรกิจหรือเราเข้าไปช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเรา respect เขาในแง่ว่าเขาเป็น individual เขาเป็นปัจเจกเราไม่ควรที่จะไปเปลี่ยนเขาให้มันเป็นเหมือนกันทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปให้โซลูชันเขาเข้าไปช่วยเขาเนี่ยเราจะดูก่อนว่าคุณค่าเขาคืออะไรตัวเขาเป็นยังไงแล้วเราค่อยเขาเรียกว่าอะไร reinvent เนาะต่อยอดพัฒนาเขาต่อจากศักยภาพดั้งเดิมที่เขามีแบบนี้ค่ะแล้วมันก็เลยคิดว่างาน TEDx เนี่ยก็สอดคล้องกับความเชื่อของเราเหมือนกันเราเชื่อว่าทุกๆคนมีสตอรี่ของตัวเองเนาะมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าแล้วเราคิดว่าสิ่งสำคัญสตอรี่นั้นจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าเราไม่รู้จักฟังเพราะฉะนั้นเราชอบแพลตฟอร์ม TEDx มากเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนที่เราไม่เคยรู้จักเลยมาพูดแล้วเราก็เล่าสตอรี่ของเขาแล้วเขาก็เล่าสตอรี่ของเขาแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราหยิบยกบางอย่างเอามาสร้างเป็นอินโนเวชันได้สังคมเรามันจะก้าวหน้าไปมันจะมีอะไรอินโนเวชันใหม่ๆได้ถ้าเรา cross กันเนาะ cross ว่าองค์ความรู้ด้านจิตวิทยาเนี่ยเอาไป cross กับอะไรได้บ้างเอาไป cross กับแบบก่อสร้างโยธาได้ไหมเอาไป cross กับ AI ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดเป็นอินโนเวชันที่เราหลักๆเลยคือเราจะสร้างโซลูชันเพื่อช่วยตอบโจทย์เราก็เลยคิดว่าแพลตฟอร์ม TEDx เนี่ยน่าสนใจแล้วพอเราเห็นว่ามันมีโอกาสเราก็เลยเข้ามาร่วมกับ TEDx ค่ะเราสนับสนุนตรงนี้ค่ะเรารู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่คุณแวนรู้สึกแบบนี้แล้วก็เห็น TEDx บางขุนเทียนของเราเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการพัฒนาคนนะคะให้มีศักยภาพที่ดีขึ้นค่ะโอเคค่ะคำถามต่อมาเลยนะคะคือธุรกิจนะคะของคุณแวนนะคะให้ความสำคัญอะไรบ้างไหมคะที่เป็นพิเศษก็จริงๆอยากจะบอกมิชชั่นพื้นฐานของเราก่อนนะคะมิชชั่นของ iStrong มี3อย่างซึ่งบังเอิญว่าสอดคล้องกับ Reborn ธีม Reborn ของที่นี่เลยก็คือ1 recovering ก็คือเราช่วยเยียวยาก่อนเนาะสำหรับใครที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเขาป่วยอะไรเงี้ยเราฟื้นฟูเขาก่อนเราเยียวยาเขาก่อนนะคะอันที่2ก็คือ reinventing พอเยียวยาเสร็จเราก็ต้องฟื้นฟูใจเขาให้กลับมาเป็นปกตินะคะแล้วอันที่3ก็คือ rethinking ก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยไปมีความสุขมากกว่าเดิมแล้วก็ทำยังไงให้คนที่เขายังไม่ป่วยเนี่ยเขาไม่ป่วยเราต้องช่วยเขาแบบปรับวิธีคิดใหม่เปลี่ยนกรอบความคิดใหม่บางคนเนี่ยอาจจะป่วยเพราะว่าอดีตเนาะอดีตที่มันแบบทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะปรับกรอบวิธีคิดหรือ mindset เขายังไงให้แบบว่า rethinking เขาให้มองว่าอดีตที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เขาstrong ขึ้นต่างหากเงี้ยค่ะมองว่าเป็นคุณค่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของประสบการณ์ของคนนี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าเรา respect ความเป็น individual respectเขาเรียกว่า respect ปัจเจกกันนะคะเราไม่พยายามไปเปลี่ยนเขาแต่พยายามที่จะศึกษาเขาว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วเขาจะดีขึ้นได้อย่างไรบนพื้นฐานของเขาอันที่2ที่เราเชื่อก็คือเชื่อเรื่องของ possible potential เราคิดว่าคนน่ะมีศักยภาพไม่จำกัดถ้าเราช่วยดึงเขาอย่างเหมาะสมนะคะไปให้ถูก track เขาก็จะเก่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ธุรกิจเราให้ความสำคัญกับเรื่อง continuous improvement ด้วยก็คือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแหละแต่ด้วยความเชื่อพื้นฐานของเราคือสุขภาพจิตที่ดีคือพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าอยู่ในยุคไหนยุคดิจิตอลยุค AI
สุขภาพจิตก็ต้องสำคัญ well being ก็ต้องสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็จะ move ตามเราก็จะ continuous improvement สร้าง solution ตามไปเพื่อที่จะรับใช้ผู้คนไปเรื่อยๆ สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอเคครับและคำถามต่อไปนะครับก็คืออยากจะถามคุณแวนว่าตัวธุรกิจ iStrong ครับเป็นประโยชน์กับผู้คนในทิศทางไหนบ้างครับในสังคมเรา ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราช่วยเยียวยาเนาะเราช่วยฟื้นฟูแล้วเราก็ช่วยป้องกันคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยนะคะเวลาเราเครียดเราจะจัดการความเครียดยังไงไม่ให้เราป่วย ไม่ให้เราล้มไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราพยายามช่วย แต่ว่าโซลูชันมันจะออกมาเป็นแบบไหน มันก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัยอย่างเช่นในยุคโควิดอย่างเงี้ยค่ะคนออกจากบ้านไม่ได้ แต่เขาก็ยังต้องการผู้เชี่ยวชาญเราจะทำยังไงเราก็ให้บริการทางด้านวิดีโอคอลเนาะเป็นออนไลน์อยู่บ้านก็ได้แต่คุณก็มารับคำปรึกษาได้อย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่องค์กรเองที่เขาอยากจะจัดสัมมนาแต่อยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของจิตใจแต่เขาทำไม่ได้เราก็จัดเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะหรืออีกอย่างที่เราพยายามทำตอบโจทย์ผู้คนก็คือว่าในสมัยเนี้ยคนต้องการผู้เชี่ยวชาญคนต้องการคนรับฟังต้องการที่ปรึกษามากแต่จิตแพทย์กับนักจิตวิทยาเนี่ยไม่พอเพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราก็เลยคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละที่คุณอยากเป็นนักให้คำปรึกษาเนี่ยคุณมาเรียนแล้วก็คุณก็เอาไปให้คำปรึกษากับน้องสาวคุณกับลูกของคุณกับลูกน้องคุณกับลูกศิษย์คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้วิธีการที่ถูกต้องเราก็พยายามที่จะให้ทักษะนักจิตวิทยาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามที่ reinvent เนาะ reinvent เพื่อที่จะตอบโจทย์สังคมอะค่ะอันนี้อยากจะรู้ว่าสำหรับคนที่สนใจในด้านจิตวิทยาครับจะสามารถเริ่มศึกษาหรือเริ่มพัฒนาตัวเองได้จากตรงไหนครับจริงๆถ้าแค่สนใจเนาะมันมีบล็อกมีวิดีโอมีคอนเทนต์มากมายเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันอยากจะจริงจังอยากจะเป็นนักจิตวิทยาแนะนำว่าต้องไปเรียนเป็นจริงจังเลยนะคะเรียนปริญญาแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการอยากจะเป็นนักจิตวิทยาแต่ฉันอยากได้ทักษะบางอย่างคุณก็ไปฝึกทักษะนั้นอย่างเช่นการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจเนาะมันช่วยเรื่องความสัมพันธ์ได้มากเลยนะคะหรือว่าในเรื่องของทำยังไงถึงเวลาพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาทำไมแม่ถึงแบบแนะนำแต่ไม่ยอมรับฟังเลยว่าจริงๆลูกต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบช่วยปรับกรอบความคิดแล้วก็ช่วยสร้างทักษะให้เขาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคุณแวนนี้มีเป้าหมายสูงสุดไหมครับว่า iStrong ของเราเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้สำเร็จนะเป้าหมายสูงสุดของธุรกิจ iStrong เลยครับเอาเป็นว่าเราพยายามที่จะเซิร์ฟผู้คนให้มากที่สุดแล้วก็ช่วยให้เขามี well being เนาะมีสุขภาพจิตที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะเราจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ความสัมพันธ์เราจะได้โอเคอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะรับใช้ผู้คนก็แสดงว่า iStrong นะคะก็เป็นที่หนึ่งนะคะที่เราทุกคนนะคะสามารถเข้าไปพูดคุยได้ไปหาคำปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแอนนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามเพจ iStrong นะคะซึ่งในเพจ iStrong ของเรานะคะก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมคะที่เป็นเคล็ดลับทริคเล็กๆให้กับทุกๆคนนะคะให้ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะโอเคค่ะแล้วคุณแวนมีช่องทางอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะก็ช่องทางของ iStrong ก็คือเพจนะคะ iStrong นะคะ Mental Health ค่ะแล้วก็มี IG มี YouTube ด้วยค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะสุดยอดเลยค่ะโอเคค่ะแล้วอยากสอบถามนะคะคุณแวนหลังจากที่ได้เข้าร่วมกับ TEDx บางขุนเทียนนะคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่เห็นทุกอย่างมันออกมาแล้วแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็ขอบคุณคุณการด้วยนะคะที่ให้โอกาส iStrong ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนตรงนี้นะคะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนคนทำงานทุกคนด้วยขอบคุณมากๆค่ะพี่สื่อคนไหนมีคำถามอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะสามารถยกมือขึ้นได้นะคะโอเคครับในระหว่างที่เรากำลังรอพี่สื่อในการยกมือขึ้นมาสอบถามคุณแวนนะครับทีนี้อยากจะถามคุณแวนครับว่าคุณแวนมีอะไรอยากจะฝากบอกทุกคนไหมครับเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิทยาครับจริงๆมันเป็นเรื่องเบสิกของเราทุกคนเนาะไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเรียนจิตวิทยาก่อนแต่มันคือสัญชาตญาณไม่เชิงสัญชาตญาณเป็นอะไรล่ะเป็น common sense ที่เราต้องอยู่ร่วมกันเวลาอยู่ร่วมกันเราจะต้องใช้จิตวิทยาอะไรบ้างล่ะการสื่อสารไหมการฟังกันไหมการเข้าใจกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็จำเป็นต้องใช้จิตวิทยาหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้เรามีเอมพัตตีเนาะอย่างที่เราคุยกันมีอยู่ในสังคมเรามีเอมพัตตีกัน เราไม่พยายามที่จะแบบไปตัดสินคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามจะเข้าใจมุมมองของคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ก็เข้าไปในเรื่องของที่ยุนแวนบอกว่าปัจเจกบุคคลนะคะ แต่ละคนแตกต่างกัน แต่ละคนมีความสำคัญมีความพิเศษในแบบของตัวเอง ถ้าเราชูสิ่งนี้ขึ้นมาแน่นอนว่าสิ่งนี้ค่ะเป็นอะไรที่คุณยูนิคแล้วก็มีความสำคัญอย่างแน่นอนในสังคมเราค่ะดังนั้นในเซสชันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณนะคะคุณแวนนะคะที่ได้ให้สปอร์ตเราให้ความสนับสนุนเรา แล้วก็ได้มาพูดคุยกับเราในเซสชันที่ 2 ของเราค่ะค่ะดังนั้นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างกันครับทุกคนสำหรับเซสชันที่ 2 ของเราก็คือ reinvent ใจสุดก็สร้างใหม่ เชื่อว่าทุกๆคนบางคนอาจจะได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับด้านจิตวิทยาเพราะว่าจริงๆแล้วจิตวิทยาไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอย่างที่พวกเราคิดกันครับไม่ว่าใครก็สามารถเข้าถึงจิตวิทยาได้แล้วสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับก็สามารถติดตามทางแฟนเพจหรือว่าทางเว็บไซต์ของ iStrong Mental Health ได้เลยครับเชื่อว่าจะสามารถช่วยให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยามากขึ้นได้แน่นอนครับ โอเคใช่ไหมคะเอิร์ธเป็นยังไงบ้างคะ2เซสชันเราในวันนี้ พอพูดแล้วก็ขนลุกเลยครับเซสชันแรกก็น่าสนใจมากในเรื่องของธุรกิจและสิ่งแวดล้อมพอมาประสานกันเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ยากที่จะประสานกัน แต่ว่าพอถึงเวลาจริง ๆ แล้วพอผสมกันมันลงตัวมากๆเลยครับพี่แอน ใช่ ไม่น่าเชื่อว่า2สิ่งนี้จะสามารถประสานกันอย่างลงตัวได้และในเรื่องของ mental health นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่คนมองว่าไกลตัวและใครที่ไปอาจจะเป็นเหมือนคนโรคจิตคนบ้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่กันครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักษาตัวเองและทำให้ร่างกายของเราจิตใจของเราเป็นไปได้อย่างดีและสามารถใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขครับ ใช่แน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมีการพักเบรกสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณสัก 5-10 นาทีค่ะ ครับผมก่อนที่จะไปเซสชันที่ 3 กันครับ เรามาพักเบรกกันสักครู่ เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับเซสชันสุดพิเศษในช่วงต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 10 นาทีครับ แล้วพบกันครับ โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมีการด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญสปีกเกอร์นะคะของเราในวันนี้นะคะท่านสสด้วยนะคะขออนุ ขอ ญาต เชิญสปีกเกอร์ทุก ค่ะ ท่านเลยนะครับ เชิญได้เลยครับบริเวณด้านหน้าได้เลย
เคครับ ในเซสชันที่ 3 นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ และมักถูกมองข้ามกันอยู่บ่อยๆ ในปัจจุบันครับผมซึ่งเรื่องที่กำลังพูดถึงอยู่นะครับก็คือในเรื่องของธรรมชาติครับและในวันนี้ครับเราจะมาคิดใหม่กันว่า ถ้าสมมุติสิ่งที่เราทำกันอยู่ ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ไม่สามารถสร้างใหม่ได้ พวกเราจะต้องทำยังไงกันครับในเซสชันที่มีชื่อว่า Rethink ธรรมชาติเรื่องไม่ไกลกับคุณโจเซฟฮองซึ่งเป็น Managing Director ของ Bosch ในประเทศไทยและประเทศลาวครับ Please welcome Mr. Joseph Hong from Bosch. Okay, so please have a seat. Okay, so we are very, very happy to be with you today, Mr. Joseph. So can you please introduce yourself for us briefly? Yeah, Sawadee Krap, and thank you very much. Happy to be here with all of you today. My name is Joseph Hong. I'm the Managing Director of Bosch here in Thailand. And I think it's great that you hold this event on the same day as the World Environment Day. Oh, really? Yes, Thank you. that's right. Okay, so we are briefly very happy because Bosch is a very, very big company and it's worldwide. So we are very, very happy that you are here today and you are a part of us that support us. Okay, so we are going to start with our first question. Okay, so our first question is likely just like, can you please briefly describe your Bosch company for us? Yeah, so Bosch is a German company. We're a technology and services company. We did around 78 billion euros of revenues last year. We are present globally with over 400 different locations worldwide. And we have about 400,000 employees in the company. We are active in 4 different business sectors. The first one is the mobility sector, which houses all of our automotive businesses. The next one is our consumer goods sector, where you can find our Bosch power tools, for example, or Bosch household appliances. The third sector is our industrial technology sector, which houses our drive and control business. It's hydraulics and factory automation. And finally, we have our energy and building technology sector where you can find our security systems, fire alarm, communication and public address, and also our heating and cooling division. Oh, so that means that Bosch is quite variety, right? Just like they have different factors in your company. And as we know, Bosch is a company that it's been built for about 135 years already, right? Yes, around It's 135. Yeah, it's very, very long time. So I would like to ask you, as we all know that the Bosch company has about 4 sectors of businesses, right? So can you please tell us about your mobility solutions? What are those things that you guys improve or that you would like to improve for us? Yeah, so we're quite we're one of the leaders in the automotive sector. So we supply most of the global car makers in the world, and it's one of the major businesses of the Bosch Group. And I think one thing to mention is that I think with all the things that's going on in the world, especially climate change and the focus on the environment, it's been a key focus of our company now to focus on sustainable mobility, how to make mobility sustainable in the long run. So that means that sustaining something is quite important, and as our environment is just like a treasure for our world, right? It's the treasure of our world. So your business is just like about mobility. So it sustains, and that is just like your motto, right? Yes, the company's motto or ethos is actually invented for life. So we try to develop products and services that will improve the quality of life and at the same time help to conserve natural resources and help to preserve the environment. Wow. Yes, because Bang Khun Thien is also one place, right, that talks about environment. Because here in Bang Khun Thien, we have different kind of places. We have forests, we have animals that we can preserve, and we have many different culture. So different environment, different human, and different culture will bring us into one together, and that is what we have for uniqueness. Yes. Okay. So
How about Earth? Do you have any questions? Okay, so my next question is, what does your business Bosch is focused on? Yeah, I think since we already have all these four sectors, right? One thing we really try to focus on now for the future, especially given what's going on in the world today, is to focus on sustainability. So really how to make the different businesses and products and services that we offer more sustainable. And I think the world is in a transition phase. You know, we have a certain way of doing things now, and we know that we've got to make a transition to a more sustainable future, and that is something that the company is really focused on. Wow, such a wonderful forecasting on about the company. Yeah, that's right. That's why that it's just like a thing that our environment is very important and we need to sustain it. Okay, so can you please tell us how did you decide to cooperate with us, TEDx Bang Khun Thian? Yeah, well, since our focus was also on sustainability, we thought it was really a perfect time to collaborate with TEDx Bang Khun Thian because that is also your main focus Yes. on environment sustainability. And you know, we also wanted to use this chance to share about some of the initiatives we're doing here in Thailand. We have one currently running called Blue Sky Thailand project. This is a collaboration with Chiang Mai, the Chiang Mai Breath Council, where we work with them on a project to try to promote the use of green spaces, more green spaces that can help contribute to mitigate the effects of air pollution. So that's something that we felt would be very interesting to share because for us using Bosch technologies with our sensors and so on, we wanted to provide more awareness about air quality, clean air, and air pollution, and at the same time provide more transparency on the root causes and also the different types of air pollution. I think we're all very familiar with PM 2.5, you know, Yes. because that's something you can see in the air, you know, when the air is dirty. But there are also other types of air pollutants. For example, like NOx or nitrous oxide. This is invisible. You don't smell it, but it is actually very, very harmful. And the levels of NOx in the air rise, especially when there is a lot of traffic congestion. So by providing all of these kind of transparency, hopefully this helps in policy making and also in traffic management and also finding more sustainable solutions for cleaner air for all. And I think on the June 26th event, so we'll be joining a panel with experts to share on the project Blue Sky Thailand. Aside from this, also to share case studies of projects we've done, for example, in other parts of the world like London or Stuttgart, where we've used Bosch technologies to try to help tackle air quality issues. Yes คราวที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดคุยกับคุณโจเซฟนะคะในเรื่องว่าได้ขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับคอมพานีของ Bosch นะคะว่าเป็นยังไงคุณโจเซฟก็ได้เล่าให้เราฟังว่า Bosch ของเรานะคะคือเป็นบริษัทมาจากเยอรมนีนะคะนั่นก็คือเยอรมันนั่นเองแล้วก็มีได้ตั้งขึ้นมาประมาณ135 ปีแล้วนะคะแล้วก็โฟกัสอยู่ประมาณ4ธุรกิจหลักๆมีอะไรบ้างคะเอิร์ธ 4 ธุรกิจหลักๆของเรานะครับมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ในส่วนของ 4 ธุรกิจเรามีอะไรกันบ้างนะครับพี่แอน โอเคค่ะลำดับแรกเลยนะคะคือ mobility solutions ใช่ไหมคะอันดับที่2นะคะคือ consumer goods อันดับที่3คือ industrial technology แล้วก็อันดับที่4นะคะคือ energy and building technology ค่ะซึ่ง4ธุรกิจนี้นะคะมีความหลากหลายแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นประจำนะคะซึ่งที่แอนเคยเห็นนะคะคือเป็นเครื่องซักผ้าของ Bosch ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ที่เราเห็นในท้องตลาดนะคะนั่นก็คือ consumer goods นั่นเองค่ะใช่ค่ะแล้วก็เราก็ได้สอบถามนะคะว่าทาง Bosch ค่ะมีการโฟกัสอะไรธุรกิจของ Bosch นะคะมีการพูดถึงเทคโนโลยีค่ะนั่นก็คือ invented for life เทคโนโลยีเพื่อชีวิตค่ะซึ่ง Bosch นะคะมีการพูดถึงความยั่งยืนของธรรมชาติแล้วก็ความยั่งยืนในการใช้ชีวิตค่ะประมาณนี้ค่ะต่อมานะคะเราก็ได้พูดถึงอีกว่า Bosch นะคะได้ให้ความสำคัญอะไรบ้าง Bosch เขาบอกว่าในวันที่ 26 นี้นะคะเราก็จะมีการทำเป็นคล้ายๆกับทดลองค่ะทดลองนั่นก็คือเราจะให้ความสำคัญกับ air pollution ค่ะนั่นก็คือเกี่ยวกับอากาศนะคะอากาศแล้วก็เราก็มาในวันงานของเราจริงๆนะคะเราก็จะมีการให้ความรู้ในวันนั้นเลยค่ะโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญจาก Bosch นะคะจะมาร่วมงานกับเราด้วย
Okay, so we are going to go with the next question. Okay. Thank you for translating it, by the way. Yes, okay. So the next question is just like, can you please discuss us with our topic today for the word rethink? So can you please tell us what is the beginning of the theme rethink? Okay, for us, anyway, for me, rethink is really trying to reimagine or to think of a new approach outside of the ordinary way of doing things to enable us to come up with, let's say, new approaches to try to change the way, we live or we do the things that we do. And I think for the company, we're over 135 years old now, and to be able to exist and be successful for so long, it's very clear that the company has to be very open always to change, to transform, to always rethink our business. How can we be relevant for the modern times or the changing times? So I think that's embedded into our innovation culture, and being a technology company, this is definitely something that we ensure that we're always rethinking, what we do and how we do our business globally. โอเค เมื่อกี้นะคะคุณโจเซฟเราก็ได้สอบถามคุณโจเซฟนะคะ beginning ของคำว่า rethinking การคิดใหม่อะค่ะเป็นยังไงสำหรับคุณโจเซฟเองนะคะจริงๆแล้วคุณโจเซฟก็มีการ rethink เพื่อให้เห็นนอกกรอบใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการเห็นนอกกรอบแล้วเนี่ยเราก็มีไอเดียใหม่ๆมีการคิดถึงในสิ่งใหม่ๆบ้างแล้วก็เราก็มีการพัฒนาในสิ่งนั้นต่อไปค่ะสำหรับของ Bosch ในตัวบริษัทของ Bosch เองนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่า Bosch นะคะตั้งขึ้นประมาณ135 ปีแล้วนะคะแล้วก็การที่เราบริษัทของ Bosch เนี่ยอยู่ได้นานประมาณขนาดนี้อะค่ะมันเป็นเพราะว่าตัวประธานแล้วก็ตัวบริษัทเองเนี่ยมีการคิดใหม่มีการทบทวนแล้วก็มีการคิดอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการเข้าถึงสถานการณ์มีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาเข้ากับสถานการณ์แล้วก็มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะใช่ค่ะโอเค so what are your favorite question Okay, and this is my favorite question. What is direction is it beneficial to the people and the society? Yes. Yeah, well, maybe it's also to think, okay, what have we been doing as a company right now on our path towards more improving sustainability? For one, we actually set a target for us to be carbon neutral in all of our locations. And we achieved this actually in 2020. So we use a lot of different approaches, for example, increasing energy efficiency at our different locations and factories. We have over 3,000 projects already running to improve energy efficiency. Another one is to generate our own renewable energy. So we, for example, put up solar panels at the roof of our different facilities. Even here in Thailand, at our factories here in Rayong, we put up solar panels across the roof to generate some renewable energy. The third is to try to source our electricity needs from green sources. And the fourth one, as if needed, we also try to purchase carbon offsets to try to really reduce our carbon footprint. Aside from this, we are also transforming our business. So mobility is one of our key businesses. We are investing heavily on electric mobility, EVs, electric cars. We do believe that electrification is one of the fastest ways to achieve climate neutrality if the electricity is sourced from green or renewable sources. So definitely we're investing heavily in e-mobility, and our top management truly believes in this strategy. The second one is we're also investing heavily on hydrogen production. So we're developing components to supply for hydrogen production. We think that this is also a necessary component in the sustainable energy mix for the future. And the third one is we continue to invest heavily on digitalization. I think we've seen from the effects of COVID-19 how important digitalization was for us to be able to continue to live and work. And for us, we develop digitalization solutions like smart energy,
smart home energy manager or our connected manufacturing energy platform as concrete examples of how digitalization can also help contribute to sustainability. Now, if you talk of the benefits, I think for us it's to balance economic, ecological, and social responsibilities of the company. So we try to develop products and services that contribute a more sustainable future, like e-mobility, as I mentioned, or hydrogen. And at the same time, it should also contribute to protecting the environment and also to contributing to society and improving people's quality of life. Okay. Well, that one is quite long. Okay, so เมื่อกี้นะคะเราก็ได้สอบถามนะคะว่าเราให้ความสำคัญอะไรบ้าง จริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายนะคะที่ทาง Bosch นะคะให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับnatural energy ค่ะหรือไม่ก็เกี่ยวกับไฮโดรเจนที่เราพูดถึงไปเกี่ยวกับพลังงานแสงที่เราจะเอามาไว้บนหลังคาอะไรเงี้ยค่ะที่มีการใช้พลังงานแสงเป็นไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีเครื่องยนต์ EV ด้วยนะคะที่เราให้ความสำคัญเพราะว่าทาง Bosch นะคะได้มีการผลิตนะคะผลิตพวกชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะคะในการผลิตเพื่อเป็นการใช้นะคะในการสร้างเครื่องยนต์ EV นั่นเองค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็จะให้ความสำคัญระดับที่ 3 เลยก็คือเกี่ยวกับดิจิทัลนั่นเองค่ะดิจิทัลในที่นี้หลังจากประสบการณ์ที่เราพบนะคะก็คือโควิด -19 เราก็มีการใช้สื่อเป็นค่อนข้างมากเลยใช่ไหมคะดังนั้นดิจิทัลพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทาง Bosch นะคะสนใจแล้วก็จะให้ความสำคัญด้วยค่ะใช่ค่ะ Okay, so we're going to ask the next question then. Okay, so as you told us the benefits of what do you think about your business, right? So next is, do you have a sample of a project that we are in the team of Rethink? Well, I think mentioning already these projects that we mentioned about electric mobility or developing components to supply for hydrogen production are very concrete examples of how we are rethinking the business. These are new for us. These are not our traditional businesses. So we are really investing heavily. We're actually investing billions of euros to go into these new businesses, which we believe are sustainable and definitely will be businesses of the future. โอเคคุณเมื่อกี้นะคะก็ได้สอบถามไปว่าแล้วมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะคะมีโครงการอะไรบ้างที่อยู่ในทีมของ Rethink ค่ะทุกอย่างเลยนะคะที่กล่าวมาข้างต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ EV เครื่องพลังงานไฟฟ้าแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นโครงการใหม่ของทาง Bosch ซึ่งเป็นการ Rethink ซึ่งอยู่ในทีมของ Rethink นั่นเองค่ะดังนั้นซึ่งทั้งหมดนั้นนะคะมีอยู่ในทีม Rethink แล้วก็ให้ความยั่งยืนในธรรมชาติแล้วก็ให้ความยั่งยืนในด้านธุรกิจด้วยค่ะใช่ค่ะโอเค Okay, and so let's go to the last question. Do you have anything to add about your business, about Bosch? Well, all I want to say is that definitely the company is going to pursue our long-term goal to be more sustainable, and hopefully that also helps us to attract the young talent to contribute to our mission for a more sustainable future for all of us. And I just want to say that I really appreciate what TEDx Bangkutian is doing. I really wish you much success, especially on the June 26th. And it's really an honor for us to be part of this project. Thank you very much. Okay, thank you so much. เมื่อกี้นะ Because this day is a big day for us as well. This day is World Environment Day. Yes. I just wonder that do you have any suggestion from us about how imagine Thailand would be to about environment? How we get involved with this issue? ขอบคุณมากครับ Yeah, well, I think Thailand has a lot of opportunities. Thailand is one of the most industrialized countries here in Southeast Asia. So you've got a lot of factories, you've got a lot of industries, you're the second largest economy.
And you have the largest automotive industry in the region. And I think pushing sustainability is definitely something that Thailand can take a leading role. How we make, let's say, the automotive industry more sustainable. But aside from that, there are many other industries in Thailand where this sustainability message can be applied. And I think initiatives like this and also the energy from the young people is what Thailand needs to provide more awareness. And it's not just from the business sector, it's also from the public sector. How do you influence shaping public policy, public regulations to help shape a more sustainable environment and future for all of us? Okay. Thank you very much. So if there anyone would like to ask more question, you can raise your hands. พี่ทั้งสี่คนไหนหรือว่าใครที่มีคำถามสามารถสอบถามมิสเตอร์โจเซฟฮองได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถถามได้เลยครับ Okay. So as you can see, we are very, very glad to have you as our sponsor, and not only you, also our the Bosch company, right? To be here with us today, we would like to say thank you. All of us here would like to say thank you, and thank you for supporting us. And hopefully that what our achievements and we will achieve our achievements in the future for sure. Okay, so thank you. สวัสดีครับขอบคุณครับ Okay, thank you, Mr. Joseph. Okay. โอเค เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซสชันที่ 3 ของเรา ซึ่งในเซสชันนี้นะครับก็คือ Rethink ธรรมชาติเรื่องไม่ไกลครับผมนับว่าเป็นเซสชันที่น่าสนใจมากๆ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและนวัตกรรมครับไม่ใช่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะมองเห็นนวัตกรรมที่มาคู่กับธรรมชาติแต่ Bosch นะครับเป็นบริษัทที่สามารถเอาทั้งสองสิ่งนี้มาผสมกันได้อย่างลงตัว เพื่อที่จะเอานวัตกรรมมาช่วยโลกของเราให้น่าอยู่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานทดแทนการใช้ไฟฟ้า หรือว่าการที่เราจะมีการกรองอากาศให้มีอากาศที่ดีมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันครับผมนะว่า ใช่ Bosch เป็นบริษัทที่ช่วยโลกไว้เยอะมากและ ถูกต้อง บอกไว้เลยครับว่า Bosch เนี่ยเป็นบริษัทที่มีกันแทบทุกประเทศและมีพนักงานมากกว่า 400,000 คนกันเลยทีเดียวครับเป็นองค์กรที่ใหญ่พอตัวเลยครับผม ใช่ค่ะ แล้วแถมบอสนะคะก็มีมอตโต้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือแบบว่าทุกสิ่งนะคะก็คือเราต้องใช้ความหลากหลาย แล้วก็มีความยั่งยืนค่ะใช่ ใช่ครับก็คือนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่คุณโจเซฟได้พูดขึ้นมานั่นเองครับ ใช่ และทุกท่านครับในที่สุดตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเซสชันสุดท้ายของงาน Press Conference TEDx บางขุนเทียนในวันนี้กันเรียบร้อยแล้วครับโดยเซสชันสุดท้ายในวันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับสปีกเกอร์ทั้ง2ท่านครับผมซึ่งต้องบอกเลยครับว่าสปีกเกอร์ทั้ง2ท่านนี้นะครับเป็นสปีกเกอร์ที่จะขึ้นทอล์กในงาน TEDx บางขุนเทียน 2022 ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ด้วยครับโดยสปีกเกอร์ท่านแรกครับคือมิสเตอร์เซอร์เกย์อาราคริสกี้นักสังคมวิทยาชาวรัสเซียผู้ตัดสินใจอพยพมาจากต่างประเทศหลังเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเพื่อมาเป็นกระบอกเสียงในการหยุดสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ครับผมและสปีกเกอร์ท่านที่2ของเรานะครับคือคุณครูปูถนิมรักอัญชันบุตรครับผมคุณครูผู้หลงไหลในภาษาไทยเจ้าของรางวัลคุณครูภาษาไทยดีเด่นระดับประเทศครับผมกวาดรางวัลมาแล้วนับไม่ถ้วนและใครที่กำลังมองว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ล้าสมัยน่าเบื่อและก็ยากนะครับคุณครูปูพร้อมแล้วครับที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณให้เกิดใหม่ไปกับภาษาไทยนั่นเองครับผม ต้องค่ะ และนอกจากสปีกเกอร์ทั้ง2ท่านนี้นะครับในเซสชั่นสุดท้ายนี้ครับเรายังจะได้พบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานของเราในวันนี้ด้วยคุณการนิโครสาเกียรติไรเซนโฮเดอร์ของ TEDx บางขุนเทียนครับซึ่งจะมาพูดคุยในจุดเริ่มต้นของการจัด TEDx บางขุนเทียนว่าทำไมต้องเป็นบางขุนเทียนเราจะเกิดใหม่กันไปทำไมและ TEDxer จะสามารถทำอะไรให้กับเขตบางขุนเทียนได้บ้างและคำถามอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับมิสเตอร์เซอร์เกย์อาราคริสกี้คุณครูปูถนิมรักและคุณการนิโครซาเกียรติครับ Thank you. That's working. Wonderful. right. โอเคนั่นได้เลยนะคะ Thank you for having me here. Yeah. That's a great honor. Thank you so much. อันนี้ก็จะเป็นเซสชันที่ต้องได้สลับทั้งภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยของเรานะครับผมก็หวังว่าจะสนุกครับในเซสชันนี้ก็จะเป็นเซสชันไฮไลท์ของพวกเราเป็นเกี่ยวกับงานละใช่เชิญพิธีกรต่อเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันจากการพูดคุยกับสปีกเกอร์ทั้ง2ท่านที่จะขึ้นพูดในวันที่ 26 นี้ก่อนดีกว่าครับคือมิสเตอร์เซอร์เกย์และคุณครูปูนะครับ
โดยคำถามแรกครับเรามาเริ่มกันจากการพูดคุยกับคุณครูปูกันเลยดีกว่าครับความรู้สึกและก็การเตรียมตัวของครูปูในการเป็นสปีกเกอร์ในงาน TEDx บางขุนเทียน 2022 นี่เป็นยังไงบ้างครับครูปูค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีนะคะท่านพิธีกรนะคะแล้วก็ทั้งทีมงานเลยนะคะสำหรับความรู้สึกค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ TEDx บางขุนเทียนค่ะแล้วก็สำหรับการเตรียมตัวนะคะขอบอกว่าทำกันบ้านค่ะก็มีทั้งเซิร์ชใน YouTube ด้วยค่ะว่านักพูดระดับโลกระดับประเทศเขาเป็นกันยังไงค่ะแล้วก็ซื้อหนังสือมาด้วยค่ะหนังสือ TEDxกวาดมาหมดค่ะ เพื่อที่จะให้งานนี้ออกมาดีที่สุดค่ะแล้วก็จะพยายามนำเสนอในมุมมองของภาษาไทยที่สนุกแล้วก็ไม่ล้าสมัยอย่างที่ใครๆหลายๆคนได้รู้สึกค่ะให้มีความสุขกับภาษาไทยค่ะสุดยอดเลยครับครูปูครับเชิญพี่แอนได้เลยครับ Okay, so for Sergey, I would like to ask you some question. Okay, so the first question is just like, how do you feel as a speaker for us for TEDx Bang Khun Thian? Well, actually, I'm very honored to be here because, well, that's the first time I'm speaking so far from my homeland, and well, that's really a challenge. And well, actually, I'm very thrilled because I've never been speaking about things like so being private to me, and I've never been so sincere in my speeches before. And that's why I do feel a bit nervous. However, I'm a trainer for public speaking, so I should not be, but I still am. So that's a new experience for me. Thank you for asking. Okay, so that is just like, could you please tell us where did you come from, and why do you say that you're far from your home? Well, actually, I've been living in Russia for nearly all of my life. But I left it on the 26th of February, the third day when the war started. And between the decision to leave Russia and the moment when I was sitting on a plane, it was 11 hours. And it was just an immediate decision which was immediately put into life. And it was quite stressful, actually. But I just had no opportunities, like no other choice. It was not like a mind decision. It was just the way it happened. So I just had to do this. So that's why I'm here, actually. Well, first of all, I came to Istanbul. I spent a couple of weeks there. And then I had a plan to stay in Thailand for a month at first because I knew that it's the best place just to feel yourself comfortable because, of course, I was very stressed. You do feel stressed when you leave your homeland. But when I found myself here, when I met all the wonderful people here, and I just felt myself so at home that I thought, well, I might stay here for longer because it's really so wonderful here, and mostly because of wonderful people and their attitude. Yes, wow, that is a great. Okay, so we're moving on to the next question. โอเคครับกลับมาที่คุณครูปูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามต่อมาคือคุณครูปูได้เรียนรู้อะไรบ้างครับหลังจากที่เราได้มาร่วมงานกันใน TEDx บางขุนเทียนได้เรียนรู้อะไรบ้างครับค่ะจากการที่ได้ร่วมงานกับ TEDx ค่ะก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วทีมงานเจนใหม่อะค่ะมีสิ่งที่ให้รุ่นเก่าอย่างครูปูอะค่ะได้รู้สึกว้าวได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะค่ะว่ามีมุมมองต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานที่เป็นทีมการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะแล้วก็การรับฟังซึ่งกันและกันค่ะซึ่งหาได้ยากในการที่พอเป็นการทำงานลักษณะทำงานกลุ่มอะค่ะหรือช่วยกันทำเนี่ยพอเวลาเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันนะคะมันจะทำให้ได้รับคำตอบที่ดีที่สุดค่ะแล้วก็งานที่ดีที่สุดอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นค่ะผมสงสัยครับครูปูคือผมเนี่ยเป็นนักเรียนของครูปูมาก่อนแอนเดียก็เป็นนักเรียนของครูปูมาก่อนตอนโดนฟีดแบ็กนี่รู้สึกโกรธผมบ้างไหมครับตอนฟีดแบ็กเหรอคะขอบอกว่ากลับกันเลยค่ะเพราะว่าพอปกติแล้วค่ะที่ผ่านมาพอเวลาเราสอนนักเรียนใช่ไหมคะสอนเขียนเรียงความเงี้ยพอนักเรียนส่งงานเนี้ยครูก็จะเป็นคนเขียนคอมเมนต์เขียนฟีดแบ็กให้เขาไปใช่ไหมคะแต่พอมาวันเนี้ยครูเขียนสคริปต์ครูซ้อมพูดให้เขาได้ฟังอะค่ะนักเรียนในอดีตของครูก็มาเป็นครูในวันนี้ค่ะก็คือช่วยแนะนำช่วยคอมเมนต์ค่ะแล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกตรงกันข้ามเลยค่ะนั่นคือความรู้สึกภูมิใจว่านี่แหละสิ่งที่ครูได้สอนเขาในวันนั้นแล้วทำให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในความรู้ของเขาอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขากำลังนี่แหละคือผลิตผลของฉันนี่แหละคือ
คือสิ่งที่ภูมิใจอะค่ะคือมันก็บอกความรู้สึกนี้ไม่ถูกค่ะ แต่ว่าเป็นความรู้สึกภูมิใจมากกว่าค่ะจริงๆเลย แล้วว่าเป็นความภูมิใจของครูปูเลยใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะและยิ่งเขายิ่งคอมเมนต์ครูมากเท่าไหร่เก่งมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ครูรู้สึกว่านี่แหละลูกศิษย์ฉัน อ่า ค่ะ ขอบคุณมากครับก่อนจะไปข้ามไปคำถามถัดไปนะครับเมื่อกี้เซอร์เกย์นี่ก็พูดได้หลายประเด็นก็คืออยากจะเล่าเรื่องเซอร์เกย์นิดนึงครับคือเซอร์เกย์เนี่ยก็คือหนีจะใช้คำว่าหนีคือย้ายบินออกจากประเทศนะครับจากรัสเซียนะครับทันทีที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนคือรัสเซียบุกยูเครนวันที่ 24 ใช่ไหมครับเขาออกวันที่ 26 เลย แล้วเขาเองเนี่ยเป็นคนที่บอกผมทักมาบอกผมเลยว่าเฮ้ยเขาอยากจะทำอะไรก็สักอย่างหนึ่งก็ได้ให้เขาทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับงานนี้ถ้าเขาอยากจะหยุดทำอะไรเพื่อหยุดสงครามได้เขาเต็มที่จะทำตอนแรกเขาไม่ได้มาเสนอมาเป็นสปีกเกอร์นะครับเขาบอกให้ช่วยโค้ชก็ได้ให้พูดช่วยสื่อสารก็ได้ทำอะไรก็ได้เพื่อหยุดสงครามนี้ แล้วก็เปานะครับเป็นอีกหนึ่งในทีมงานก็บอกผมว่าการลองคิดดูถ้าเกิดว่าบ้านการกำลังเกิดสงครามอยู่อ่ะการก็คงจะทำอะไรสักอย่างก็ได้เพื่อหยุดสงครามใช่ไหมมันก็เลยแบบมันเป็นไอเดียที่เวิร์ดที่แบบเราอยาก get involved มากก็คืออยากมีส่วนร่วมในการหยุดสงครามครั้งนี้มากนะครับก็เป็นบิ๊กไอเดียของพวกเราด้วยครับต่อเลยครับแอนเดีย Okay. So the next question is like, what do you do to prepare yourself for our TED Talks this 26th? Oh, that's a good question, actually. Because, I'm a speaker. I'm a motivational speaker. I do lots of speaking and I do lots of speeches. And I know the right tips how to do the right speech. And one of those tips is that you never write it down in the first place. Because when you write your speech down, without remembering it firstly, you put the responsibility from your head to the paper. And when I never did this, well, because I knew that, and I always been thinking about the speech and training it before writing it down, and I actually never wrote them before. But, talking about this precise one, I had a very hard period in my time because, I felt very depressed. I was forced to move from the country where I've been living for lots of years. I've left my friends there, my family, my relatives, my daughter, and that's a very stressful thing. And I was in a very, very deep depression. And I was talking to my therapist, and she was like, well, you should try to express what you feel. And I was like, oh my God, what can I do to do this? And I started writing. I just started writing a diary first, and I started writing all my thoughts and my emotions. And then I started having lots of different thoughts, it's like a fountain. You open it and the water just starts running very fast. And that's what was happening. You start expressing it and you have it more and more and more and more. And I would start to think about some ideas, and then I was thinking about them for about maybe 3 weeks. And one evening I just sat down, took 20 minutes to write the speech down, and I wrote it. And that is why it is very different from all other speeches I've wrote before and all other motivational speeches I did before, because it's not about the values by the point. It's mostly about me and about my personal experience. And I've never had speeches that personal as this one we're going to be performing here. Yes, that's right. Okay. Can you translate a little bit briefly? โอเคหนูก็ถามไปว่าแล้วมีการเตรียมตัวอย่างไรใช่ไหมคะเขาบอกว่าเป็นการเตรียมตัวที่ใช้เวลา3 อาทิตย์ในการคิดเลยนะคะเราใช้20 นาทีในการเขียนออกมาใช่ที่เขาใช้เวลา3 วีคนะคะ3 สัปดาห์ในการคิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับชีวิตของเขาโดยตรงค่ะใช่มันเป็นสิ่งที่ยากนะคะเพราะว่าเขาถูกบังคับให้ออกจากประเทศคือสงครามมันเกิดขึ้นวันที่24ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็บินมาวันที่26ใช่ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เครียดนะคะแล้วก็เขาเคยได้ศึกษาได้ปรึกษาจิตแพทย์ด้วยว่าควรทำยังไงแล้วเขาก็บอกว่าเซอร์เกย์ก็บอกว่านักจิตวิทยาค่ะควรที่แนะนำมาว่าควรที่จะ express ตัวเองใช่คือแบบให้กับพูดให้ออกมาเลยแสดงออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ดังนั้นเป็นการเตรียมตัวที่พิเศษกว่าอื่นๆเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเขานั่นเองค่ะใช่ค่ะโอเคครับคำถามถัดมาครับเรากลับมาที่ครูปูกันอีกครั้งนึงครับครูปูมีความคาดหวังยังไงบ้างครับกับการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสปีกเกอร์ TEDx บางขุนเทียน 2022 ครับความคาดหวังครับหวังว่าหลังจบงานเนี่ยครูปูอยากจะทำอะไรในงานอยากจะทำอะไรคาดหวังได้หมดครับ
อ๋อค่ะ ก็สำหรับตัวครูปูค่ะคาดหวังว่าภาษาไทยในมุมมองที่เฉยๆของใครหลายๆคนนะคะมันจะกลับมามีชีวิตแล้วก็กลับมาอยู่ในความสนุกในชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อยากให้รักภาษาไทยเหมือนอย่างที่ครูปูรักค่ะ โอเคครับ แล้วแบบครูปูมีอินสปิเรชันไหมครับ ในแบบว่าทำไมถึงหลงรักในภาษาไทย เดี๋ยวรอดูในทอล์กครับ ต้องรอติดตามในทอล์กของเรา ไปดูในทอล์กนะครับ ใช่ครับขอบคุณครูปูมากเลยครับพี่อันเดียได้เลยครับ Okay, so can you tell us, as for your topic, Sergey, so how is it special for you? Is there anything special that, anything special about your talk that makes you feel that, hey, it's special? Yeah, surely. Well, most of all, when you start like making a speech, and what I use mostly as a piece of advice to all of my students and all the people I train for public speaking, I try to talk with them about the values, what the values you're bringing, what kind of impact you want to do. But this speech was firstly a story, and a very personal story of mine and of my father and of my daughter, and because it is firstly a personal story with values just integrated into this, that is really very special for me, and that's why I really do feel a bit nervous because I've never been so sincere in public. Yeah. And that's gonna be like the first experience for me in my life so far. And actually, well, maybe that's the most triggering point. Well, you're just likely because Teacher Pu is also a Thai teacher, right? And we are one of her students. Yeah. Including me. Yeah, she teaches us, right? So you also are a speaker, right? You also speak as your job, right? So can you tell us what is the experience you think for as a speaker already, and you have just like us to correct you and tell you how do you feel about it? Sorry, can you please repeat that? Okay, so I asked that. How do you feel how do you when feel? us feedback you? Yeah, giving you Yeah. feedback, even though you're already a speaker. Well, actually, that was always thrilling, really, because it's always as challenging when you know that people are like sort of they're judging you and their experience. Well, they just try to like see if it is good enough or it is not good enough, and it is well. The main thing, actually, and what is the best, maybe the best thing about it, everything, is that even if you have lots of experience, because I have years of experience, I've been working as a theater actor, I've been working as an improv actor, I've been a musician, I get lots of stage experience, but still, even if you have lots of experience, you always have to save the nerve. You always have to feel that much of unconfidence. You always have to face it, because the moment when you start being absolutely 100% calm and like 100 absolutely like 100% I forgot that word, but when you feel when you feel confident, like when you Yeah. feel absolutely confident, you're not able to connect with people so much. You always have to keep that emotion. You always have to to value that emotion of that you are contacting people and it's valuable to you, and you want to bring that bring that line for them. And I never make myself a star out of this, because I was ready that you would listen to my speech and say that it should be changed in various ways, and I was ready to talk with you about it, and I was ready to get negative feedback also. I was ready for this, and it's always is okay. And I'm very thankful actually to all of you, because your feedback was very personal, very emotional, very loving, and you made me feel very comfortable about this, because as I have already told you, this is not like a normal speech for me, and this is not probably the right speech for the starters to do, because frankly speaking, when I've been reading this script several times, maybe it was the 20th time, I read it 20 times, and only when I read it 20 times, I started controlling myself enough not to cry. Yeah, that's right. I'm happy to hear that. Yes, I'm great to hear. I think the curator team are very happy now, right?
Okay, so the next question. โอเคครับคุณครูปูเป็นคำถามสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดครับ คุณครูปูคิดว่าคุณครูปูจะได้รีบอร์นยังไงหลังจากที่จบงานนี้ไปครับรีบอร์นเกิดใหม่ เป็นคำถามที่ผมอยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีครูปูอาจจะรีบอร์นตอนที่เราคิวเรตครูปูก็ได้อะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกัน เกิดใหม่เหรอคะ ก็ได้เปิดมุมมองค่ะ มุมมองว่าการทำงานนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์อย่างเดียว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในหัว ความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงพอครูได้ดูการทำงานของทีมงานนะคะมันก็สามารถที่จะให้ครูได้นำกลับไปประยุกต์ในการสอนของครูได้ เช่น ความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมที่มากขึ้นกว่าเดิม การใส่ความรักลงไปในสิ่งที่ทำมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็มันทำให้ครูรู้สึกว่าครูจะต้องทำการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในห้องเรียน รวมไปถึงการรักภาษาไทย โดยใส่ความรู้สึกรักลงไปให้มากอย่างตัวอย่างที่ครูเห็นจากทีมงานนะคะว่าใส่ความรู้สึกลงไปแล้ว ผลงานมันออกมาเป็นระดับแบบนี้ เพราะนั้นทางด้านของครูภาษาไทยจะไม่ยอมแพ้เช่นกันค่ะ โอ้ยยังไม่จบมีคนตบมือให้แล้วนะครับเนี่ยยอดมากเลย Okay, so how about for Sergey? How have you been reborn? That's a very good question, actually, because well, what you're asking me now is about the process I am in, because I had to, well, mostly I had to like change my life in a drastic way. Well, I left my home country, I left lots of people there, I left my job, and well, actually, the first point of starting this way was the second day of war, when I just woke up and I walked outside my house. And I was just walking one of the streets I used to walk for years. And when I was walking that street, I was looking around. I was seeing the buildings I've been seeing for years. I knew that it's just the place where I live. It's my hometown. Yeah. But when I was feeling nothing, and that is a very like depressive feeling, because you're somewhere where you're not feeling like home, not anymore, and it's not your fault. It's just something happened. So that actually is the process I've walked through the past months when the war started, because I had to think over lots of things. I had to change myself in lots of ways. I had to be opened, and actually being in Thailand helped me so much in this because of the people, actually, because I'm sure that the country, that the city, it's not about like the buildings, it's not about the money, it's not about the job offers. It's about people. And if you just take people from one place to another, that would be the place where like their country. It's not about the land, it's just the people. So that's why I respect Thailand so much, because Thailand helped me so much in this by the kindness of the people, by their eagerness to help, because that really means so much, and by that acceptance, because these are the things that really help you so much when you're facing struggles and when you need some changes to be done within yourself. And that's mostly, well, I must say actually that it's the most valuable experience I've had in my life by far. So yes, that what exactly is about this. But well, and talking about reborn in general, I do believe that every human can change differently in lots of times in his life. And what any of us needs by this way of changes is a lot of support, a lot of guidance, a lot of help in some ways, and a lot of inspiration. And exactly that's what I'd love to do. Yeah, that's nice. So Great. it's just like, Thanks. okay, it's just like you have been reborn this time, right? Okay, so actually that is what you thought for your life, right? How about joining TEDx Bang Khun Thien? What have you been thinking that improved yourself or something like that? I'm sorry, I just didn't hear. For joining TEDx Bang Khun Thien, what do you think that changed you or improved yourself? Well, actually, the main thing. Well, technically, of course, when you start like doing your job in a different way, when you start making it more personal, when you stay more open that you've been before, and you gain that support from other people,
that's extremely valuable. And that was actually the best thing that I received from your team, because all of the people they supported me in lots of ways. They've been very helpful, and that really means so much to me. And the second thing is, of course, that I'm feeling very risky, because I'm gonna do things that I've never done before, and I'm gonna speak about the things that have never been spoken before, and I've never been that personal, and I've never been that sincere. And by this, that amount of support makes it possible, because I don't believe that in any other country, in any other circumstances, I would have gained this amount of support to do that risky stuff I'm planning to do here. Yes. Oh, wow. That is one is a great experience, right? It's a great experience and great thing that you get from us. We are very, very thank you. Yes, to have you here. Okay, so พี่การ ครับ I will have a question for you. Please speak Thai for me ครับ อยากสอบถามว่าทำไมถึงเลือกคุณเซอร์เกย์แล้วก็ครูปูนมางาน TEDx บางขุนเทียนของเราค่ะ อ๋อเรายืนหยัดเรื่องความหลากหลายมากๆแล้วก็ประเด็นบางอย่างที่เราต้องการจะมีส่วนร่วมกับมัน เพราะว่าเราเห็นความสำคัญจริงๆหลายเรื่องครับก็ถ้าให้พูดเนี่ยจะมี5เรื่องที่ให้ความสำคัญแต่ว่าถ้าถามถึงครูปูและเซอร์เกย์นะครับเซอร์เกย์นี่ก็เป็นถ้าใครดูใน Twitter ผมจะพูดถึงเรื่องของสงครามยูเครนและรัสเซียบ่อยมากเพราะว่าเราคิดถึงประเด็นที่อาสาสมัครเราคนหนึ่งพูดเหมือนกันว่าถ้าเป็นบ้านเราล่ะถ้าบ้านเรากำลังโดนระเบิดอยู่ตอนนี้บ้านเรากำลังไม่มีที่นอนอยู่ตอนนี้เราจะทำยังไงเราคงไม่รู้ว่าผมจะทำได้ดีเท่าครึ่งหนึ่งของเซอร์เกย์ที่พยายามช่วยอาจจะไม่ใช่เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ว่าเป็นประเทศที่เริ่มสงครามอะไรเงี้ยครับก็ทำไมถึงเลือกเซอร์เกย์เพราะว่า1เรามีประเด็นที่เห็นด้วยร่วมกันก็คือเราต้องหยุดสงครามครั้งนี้เซอร์เกย์พูดกับผมคำหนึ่งว่างานเราจะมีสถานทูตอาจจะมีสถานทูตของยูเครนเข้ามาร่วมด้วยแต่พอผมบอกเซอร์เกย์บอกว่าขอร้องอย่าเอาสถานทูตรัสเซียเข้ามาเพราะว่าเขาจะมีปัญหาแน่นอนอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละครับก็เราเป็นประเด็นที่เห็นร่วมกันแล้วก็ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการหยุดสงครามครั้งนี้คำถามคือทำไมต้องเลือกครูปูนะครับคือ1ผมรู้สึกว่าครูปูทำไมต้องเลือกครูปูเพราะว่าจริงๆโปรเซสในการหาสปีกเกอร์เราค่อนข้างซับซ้อนนะครับเรามีการดูทั้งหมด 200-300 สปีกเกอร์แล้วก็มาคัดกันว่าเฮ้ยใครคือ13คนสุดท้ายของพวกเราจริงๆทำไมครูปูถึงน่าสนใจโดดเด่นกว่าคนอื่นๆเพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่เราอยู่กับมันตลอดเป็นภาษาที่แบบหลายๆคนอาจจะมองข้ามอะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันคงจะเป็นการดีเหมือนกันว่าถ้าคุณครูปูเนี่ยทำให้ออเดียนของพวกเราทุกคนเนี่ยได้เกิดใหม่ในด้านภาษาไทยจากที่เคยมองข้ามมันไม่ต้องเกิดใหม่ในเรื่องว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นเอ็กซ์เพรสด้านภาษาไทยแต่ว่าเกิดใหม่ในเรื่องว่าช่วยเห็นความสำคัญของภาษาไทยสักนิดนึงก็น่าจะดีก็เลยเป็นครูปูแล้วก็จริงๆครูปูก็ผ่านโปรเซสมาหลายๆอย่างครับไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยถูกใจแล้วเลือกครูปูเฉยๆใช่นั่นแหละครับก็คือคำตอบใช่โอเคค่ะถือว่าจาก200ท่านนะคะก็เหลือแค่13คนสุดท้ายเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะแสดงว่า13สปีกเกอร์ของเราที่เราได้คัดเลือกแล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเรามีความหลากหลายมี potential ที่เราเนี่ยนะคะมีความสำคัญได้รับความสำคัญอย่างแน่นอนค่ะต่อไปนะคะอยากจะสอบถามพี่การค่ะ TEDx บางขุนเทียนสำหรับพี่การคืออะไรคะ TEDx บางขุนเทียนสำหรับผมนะครับเดิมทีเนี่ยก่อนทำ TED นะครับผมก็เกิดและโตที่บางขุนเทียนผมก็รู้อะไรอลิตบิดครับรู้น้อยๆหน่อยบางขุนเทียนขนาดอยู่กับมัน20เกือบ30 ปีอะไรเงี้ยครับก็รู้ว่าเฮ้ยบางขุนเทียนมันมีอะไรมี potential มีเป็นเขตเดียวนะที่ติดทะเลติดอ่าวไทยเป็นเขตเดียวในกรุงเทพเขตเดียวที่แบบมีหน้าธรรมชาติสามารถดูโลมาได้ที่เขตนี้พอได้มาทำ TED อีกบางขุนเทียนอีกก็เฮ้ยเรามีคลองด้วยเรามีวิถีชีวิตฟาร์มด้วยเฮ้ยเรามีชุมชนมอญด้วยมันมีแบบเป็นศูนย์รวมความหลากหลายถ้าเกิดว่าถามผมว่า TEDx บางขุนเทียนสำหรับผมคืออะไรมันคือความหลากหลายดูจากสปีกเกอร์เนี่ยก็มาจากหลากหลายที่วอลเลนเทียก็มาจากความหลากหลายที่ผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ร่วมอุดมการณ์ของพวกเราก็มาจากหลากหลายที่ทั้งบางขุนเทียนแล้วก็นอกบางขุนเทียนอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะย้ำก็คือความหลากหลายมากๆครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำของบางขุนเทียนคือเราก็มีไม่ใช่ทำงานเพื่อความหลากหลายอย่างเดียวเราก็มีเป้าหมายก็คือเราอยากให้บางขุนเทียนเนี่ยเป็นเขตแรกที่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นเขตที่ไร้ฝุ่นก็เลยแบบมีผู้สนับสนุนมาที่สามารถทำให้ความฝันเราเป็นจริงได้ครับนี่คือคำตอบของTEDxบางขุนเทียนก็คือความหลากหลายครับใช่โอเคครับและคำถามถัดไปครับขอบคุณมากครับจุดเริ่มต้นของงาน TEDx บางขุนเทียนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมถึงต้องเป็นบางขุนเทียนทำไมต้องเป็นที่นี่ด้วยครับในเมื่อมีที่อื่นเยอะแยะเลยใช่ครับจุดเริ่มต้นของ
TEDx บางขุนเทียนมันเริ่มต้นมาจากความฝันครับคือผมเป็นคนที่ดูเท็ดมาตั้งแต่สมัยเรียนคุณอาจารย์ให้มหาลัยบอกว่าเฮ้ยคุณเรียนผู้ประกอบการคุณไม่รู้จัก TED Talk ได้ไงตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้จัก TED Talk พอเรารู้จัก TED Talk ปุ๊บเฮ้ยก่อนตายเราอยากจะ TEDx สักครั้งหนึ่งไม่ต้องเป็นที่มหาลัยก็ได้เป็นที่บ้านเกิดของเราก็ได้ก็เลยแบบลองขอไลเซนส์มาเป็น TEDx บางขุนเทียนแล้วบางขุนเทียนมันมีอะไรเราเห็น potential แล้วก็นอกจากมันเป็นมี potential แล้วยังเป็นบ้านเกิดของผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำอะไรให้กับบางขุนเทียนได้ก็อยากจะทำครับก็เลยเอาตัวเท็ดมาจับกับบางขุนเทียนสิ่งที่เราอยากจะย้ำก็คือความเป็นโลโก้ของบางขุนเทียนแล้วก็เอาความเป็น global ของเท็ดเข้ามาใส่เพราะว่าเราพยายามผลักดันให้โลโก้เนี่ยเป็น global ให้ได้ครับใช่แล้วถ้าเกิดว่าบางขุนเทียนจากที่เป็น global เป็นจากที่เป็น local เป็น global แล้วค่ะบางขุนเทียนจะได้อะไรจาก TEDx บางขุนเทียนคะพี่การอันดับแรกเลยครับก่อนอื่นทุกคนเนี่ยหลายคนในที่นี้อาจจะคนบางขุนเทียนหรือว่าไม่ใช่บางขุนเทียนก็ตามนะครับมองข้ามบางขุนเทียนมาตลอดครับแต่จริงๆพอเราได้มาเซอร์เวย์บางขุนเทียนเนี่ยตอนแรกๆครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยบางขุนเทียนอยู่ในกรุงเทพเปล่าดูทะเบียนบ้านหน่อยสิอยู่กรุงเทพหรือเปล่าสมุทรสาครสมุทรปราการหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยคนมันมองข้ามบางขุนเทียนมาตลอดพอเราได้ทำเทสเราได้เซอร์เวย์เราได้เห็นว่าบางขุนเทียนมันมีอะไรบ้างมันถูกกระจัดกระจายมาตลอดครับTEDx จะเป็น TEDx บางขุนเทียนจะเป็นงานแรกแล้วก็เป็นงานเดียวที่ตั้งแต่เกิดมาผมได้เห็นนะที่บางขุนเทียนเป็นงานแรกที่รวม directory ความหลากหลายของบางขุนเทียนไว้ในงานเดียวงานเรามีทั้งคลองมีทั้งวิถีชีวิตฟาร์มมีทั้งสงครามมีทั้งภาษาต่างประเทศมีทั้งภาษาไทยก็คือเป็นงานเดียวและงานแรกที่รวมความหลากหลายอันนี้เอาไว้ในที่เดียวถ้าเกิดคุณพูดถึงบางขุนเทียนเนี่ยต่อไปผมคิดว่าไม่เกิน 3-4 ปีก็จะพูดถึง TEDx บางขุนเทียนแน่นอนครับใช่สุดยอดใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะแล้วต่อไปนะคะแล้วทำไมคะทำไมต้องเป็นรีบอร์นนะคะพี่การหนึ่งเลยครับผมรู้สึกว่ามองไปทางซ้ายทางขวา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนหน้าตอนจุดเริ่มต้นในตอนคิดธีมนะครับหลายคนหน้างอคอตกครับหลายคนหน้างอคอตกเฮ้ยเหนื่อยโควิดเราจะไม่พูดถึงการบริหารอะไรสักอย่างเลยนะครับหลายอย่างก็คือเหนื่อยคอตกสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีทั้งโลกเลยครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วจะชวนทุกคนมาเกิดใหม่ในโปรเซสการนี้ในครั้งนี้ครับนอกจากจะชวนทุกคนมาเกิดใหม่ในเรื่องของเศรษฐกิจการทำงานแล้วอ่ะผมคิดว่าบางขุนเทียนมันเป็นเขตที่ถูกมองข้ามมาตลอดมันก็เลยถึงเวลาแล้วที่จะชวนทุกคนมองบางขุนเทียนด้วยมุมใหม่แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่บางขุนเทียนต้องเกิดใหม่เหมือนกันครับจริงๆแล้วเรามีกระบวนการในรีบอร์นใช่ไหมคะใช่ครับก็จะมี subtext เป็น recover reinvent แล้วก็ rethink อยากถามว่าทำไมถึงต้องเป็น3อย่างเลยครับในรีบอร์นของเราอันนี้ถามตรงๆทุกคนเลยนะครับพอพูดถึงรีบอร์นนะครับนึกถึงอะไรหรือเปล่าแบบการ์ตูนเกิดใหม่อะไรเงี้ยครับถ้าเราบอกชวนทุกคนให้มาเกิดใหม่กันทุกคนคงงงว่าให้เกิดใหม่อะไรวะยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยมันดูแอบสแต็กมากเลยดังนั้นอ่ะกระบวนการของการรีบอร์นเนี่ยเราต้องทำให้มันเห็นภาพขึ้นก็คือต้องมีการรีโคเวอร์ก็คืออะไรที่ทุกคนมันพังอยู่เนี่ยชวนทุกคนมาซ่อมแซมในงานนี้อะไรที่ซ่อมได้ก็จะซ่อมอะไรที่ซ่อมไม่ได้เนี่ยเราชวนทุกคนมารีอินเวนต์มันก็คือช่วยกันสร้างใหม่ขึ้นมันก็เป็นการรีอินเวนต์ถัดมาอะไรที่ซ่อมไม่ได้สร้างไม่ได้เราชวนทุกคนมารีทิงก็เป็นรีโคเวอร์รีทิงไม่ใช่รีโคเวอร์รีอินเวนต์แล้วก็รีทิงทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการของการเกิดใหม่ที่เราเชื่อกันครับผมโอเคค่ะแล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะแล้วหลังจากที่เรารู้จักบางขุนเทียน TEDx บางขุนเทียนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจล่ะคะพี่การเขาจะมีการซื้อบัตรใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามาฟังในวันที่ 26 นี้ค่ะสามารถติดต่อหรือไม่ก็สามารถไปช่องทางไหนบ้างคะจริงๆอ่ะมันก็มีช่องทางการซื้อบัตรประมาณนึงครับแต่ว่าก่อนพูดถึงการซื้อบัตรผมอยากจะพูดถึงการร่วมมือกันของคนในบางขุนเทียนและคนนอกบางขุนเทียนทั้งองค์กรเอกชนองค์กรภาครัฐองค์กรในพื้นที่แล้วก็รวมทั้งอาสาสมัครจริงๆเมื่อกี้เอิร์ธพูดดีมากเลยบอกว่าขอเรียนเชิญไลเซนส์โฮลเดอร์ผู้อยู่เบื้องหลังของการจัดงานครั้งนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้อยู่เบื้องหลังครับผู้อยู่เบื้องหลังคือพวกนี้ครับที่เป็นอาสาสมัครพวกเราทุกคนนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้อาสาสมัครด้วยนอกจากอาสาสมัครแล้วยังมีหน่วยงานที่ผู้มีอำนาจก็มีเราได้โอกาสจากพี่สสในพื้นที่แล้วก็พี่อดีตผู้สมัครสกนะครับก็ใช่ก็ให้ความสำคัญกับงานนี้แล้วก็ผลักดันตรงนี้เขาไม่ได้ผลักดันโดยที่เอา power อะไรของเขาแต่ว่าเขาอะไรช่วยประชาสัมพันธ์ได้ก็จะช่วยอะไรเงี้ยครับก็ได้โอกาสเยอะมากๆพูดถึงเรื่ององค์กรเอกชนด้วยองค์กรเอกชนก็มีแบบดีโอเคลียร์นะครับดีโอเคลียร์เป็นช่วงของคุณสปิเกอร์นะสปอนเซอร์นะอย่าเพิ่งบวกนะฮะก็คือดีโอเคลียร์นะครับเราเห็นมีจุดร่วมกันก็คือเขาเป็นองค์กรที่โลคอลมากๆ
แต่ว่าเขาไปขายอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็มาเมิร์จกับของเราว่าเราตั้งใจที่จะเป็นโลโก้ที่ไปเป็นโลโก้ที่โมเดิร์นเป็นโลโก้ที่ไป global ก็เลยได้รับคำปรึกษาจากเขาเยอะประมาณหนึ่งครับสถานที่อย่างอาสมศิลป์ก็เป็นสถานที่ที่ระดับโลก แต่ว่ารู้ไหมว่าอยู่ในบางขุนเทียนเหมือนกันก็ให้พื้นที่ในการจัดงานครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีมูลนิธิโควิดนะครับแล้วก็ทางมติชนเนี่ยเจ้าของมติชนก็เป็นคนบางขุนเทียนเหมือนกันก็เลยผลักดันที่ว่าเฮ้ยทำยังไงให้บางขุนเทียนเนี่ยมันเจริญขึ้นได้อะไรเงี้ยครับนอกจากมติชนก็ยังมีทางบอสที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังแล้วก็เรามีความฝันเดียวกันก็คืออยากให้เป็นเมืองไร้ฝุ่นนะครับผมก็ขอบคุณทางไอสตองด้วยนะครับเพราะว่าระหว่างนี้เราก็มีการทำงานเนี่ยมันก็หลายๆอย่างเนี่ยเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไปปรึกษาพี่แวนว่าเฮ้ยทำยังไงให้สุขภาพจิตดีขึ้นได้นะครับก็แล้วก็ยังมีsharing economy ที่เราอยากผลักดันในพื้นที่นะครับนอกจากฮาร์ฟคายและฮาร์ฟแล้วนะครับก็ยังมีริชคาร์นะครับที่สนับสนุนเรื่องการเป็นsharing economy กันเพราะว่าถ้าเกิดว่าการเช่ารถการซื้อรถเนี่ยมันเป็นเปลืองทรัพยากรและสร้างมลพิษให้แก่โลกก็สามารถเช่ารถใช้แทนได้นะครับนอกจากนั้นยังมี SCB นะครับแล้วก็เวนเซแล้วก็เฮอร์ชี่อีกที่ให้ของเรามาจัดครั้งนี้นะครับแล้วก็ AA รวมทั้งล่าสุดกิจกรรมที่ผ่านมาเรามีพายเรือที่บางขุนเทียนกันก็ขอบคุณทางไวบูฟด้วยที่สนับสนุนเรือให้พวกเราได้พายเรือกันเล่นๆนะครับตอบคำถามถ้าเกิดอยากซื้อบัตรทำยังไงนะฮะอันดับแรกต้องเข้าไปที่เพจ Facebook ของ TEDx บางขุนเทียนนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของ TEDx บางขุนเทียนตอนนี้บัตรเหลือน้อยมากๆครับประมาณไม่ถึง30 ใบเท่านั้นเองก็ถ้าเป็นไปได้ก็รีบซื้อกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรก็ทักหาในอินบ็อกซ์ได้เลยก็จะมีน้องขนเตียนคอยตอบอยู่ตลอดนะครับผมใช่บัตรราคาไม่แพงครับถ้าเทียบกับสปีกเกอร์ของเราอย่างคุณท็อปหรือว่าคุณครูปลูหรือว่าเซอร์เกย์นะฮะก็เป็นสปีกเกอร์ระดับโลโก้ไปโมเดิร์นเหมือนกันครับก็ไม่แพงครับ 1,200 บาทเท่านั้นเองใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีกิจกรรมออฟไลน์อีกใช่ไหมคะนั่นก็คือในวันที่12นี้ใช่ไหมคะใช่ครับ พี่การคะ12นี้เป็นแบบไหนล่ะคะกิจกรรมแบบไหนล่ะคะหนึ่งในสปีกเกอร์ที่เราภูมิใจมากๆเลยครับก็คือหลวงพี่โกครับหลวงพี่โกถ้าเกิดทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปี 4-5 ปีที่แล้วครับ7 ปีสิไม่ใช่ประมาณ7 ปีที่แล้วครับหลวงพี่โกเนี่ยพูดอยู่ใน TEDx Bangkok และเป็นทอล์กที่คนดูเยอะมากๆชื่อว่าสุขสันต์วันปล่อยวางทีเนี้ยเราก็อยากรู้ว่าหลวงพี่โกเนี่ยตลอดเวลาที่บวชมาเนี่ย7-8 ปีจากตอนนั้นจนตอนนี้หลวงพี่โกเกิดใหม่อะไรบ้างไอ้เวิร์กช็อปวันที่12หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยครับก็เป็นเวิร์กช็อปฟรีที่หลวงพี่โกเนี่ยจัดให้พวกเราเพราะว่าเราอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาเกิดใหม่ผ่านการเกิดใหม่เนี่ยผ่านกิจกรรมที่เรียกว่าการ์ดเพื่อนใจมาเป็นเพื่อนกับตัวเองผ่านการ์ดเพื่อนใจของหลวงพี่โกกันก็เป็นกิจกรรมฟรีก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับเหลืออีกประมาณสัก7 ที่เท่านั้นเองใช่ครับก็รีบลงทะเบียนดีกว่าใช่ครับประมาณนี้กิจกรรมล่าสุดก็มีการพายเรืออย่างที่บอกไปก็พายเรือดูชุมชนวิถีชีวิตนะครับแล้วก็จะมีบิ๊กอีเวนต์ของเราก็คือวันที่26นะครับก็รีบซื้อบัตรกันนะครับรีบซื้อบัตรนะครับรีบซื้อบัตรแล้วก็รีบซื้อบัตรครับโอเคค่ะแล้วคำถามสุดท้ายนะคะก็คืออยากให้ทุกๆคนนะคะเริ่มจากพี่การก่อนก็ได้ค่ะอยากจะฝากอะไรกับทุกๆคนในที่นี้คะ I think you go first ดีกว่า Okay, so I would like you to go first. I would like to ask you a word that you would like to tell the audience here today. What would you like to tell us today? So we want something special? Yeah. Okay. Who's great? Not yet. You just mean one word? No, just sentence. A sentence. Yeah. What do Okay. you think? So maybe this might sound quite strange, but the main thing that I would love to share by this moment is that most of people they tend to think about very, very different things. Most of people tend to spend their lives just like thinking about things that happened to them in the past, which have already happened and cannot be changed in any time. Some of the people, they're just waiting for something to happen in the future. Some of them are waiting for it with a feeling of like that something's good gonna happening. Some of them fear the future because they think that in the future they're gonna be like facing things that they will not be capable to go through. And the main idea maybe of what I can tell you now is that you never should think about the past because it is over. And you never should
like dream of something very, very, very emotional in the future because you never know what is going to be. For example, I never knew a year ago, I never knew that I'll be sitting here right now with you and talking about like something valuable to me. So what's the main point actually is that what we really have and what we really can name what is our life is that very moment when we're here. That is our life. It's just that moment, that moment, that moment, that moment. That is our life. Not anything that happens on the street, not anything that happens at your house right now, not anything that happens right now with people somewhere over there far away from you. It's what is happening right now with you at the moment, with your mind, with your emotions, with your body. That's what really is valuable. And please take care about this moment, which is really your life. Thank you. Yeah. ว้าวโอเค สรุปสั้นๆนะครับก็คืออยู่กับปัจจุบันครับผม โอเคค่ะ แล้วคุณครูปูล่ะคะอยากจะฝากอะไรกับทุกคนในที่นี้คะ อยากจะฝากว่าให้ไปชมเท็ดทอกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าในวันนั้นซื้อบัตรนะคะ ก็อยากให้ไปฟังเพราะว่าในวันนั้นค่ะ จะมีมุมมองที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เชื่อว่าพอหลังจากที่ฟังแล้วอะค่ะเราก็จะได้มองโลกในแง่บวกได้ข้อคิดแล้วก็ได้นำไปปรับใช้แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ อ๋อสุดยอดค่ะ โอเคค่ะ แล้วคุณการล่ะคะ จริงๆ อยากจะก๊อปปี้คำพูดของอาจารย์ชัดชาติมานะครับ ก็คือบางขุนเทียนเนี่ยเป็นเขตแรกที่รวมความหลากหลายจริงๆ ถ้าพูดถึงบางขุนเทียนย้อนไปเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ บางขุนเทียนเป็นเขตแรกในประเทศไทยเลยครับที่มีการจดทะเบียนสมรสความหลากหลายทางเพศอ่ะ ใช่ เป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ตามแต่ว่ามันเป็นความหลากหลายที่แบบมันเริ่มต้นที่บางขุนเทียน แล้วก็ผมเชื่อว่างานเทศบางขุนเทียนเนี่ยจะเป็นงานที่รวมความหลากหลาย และจะเป็นจุดเริ่มต้นในการผลักดันสังคมให้เกิดขึ้นจริงจากความหลากหลายของพวกเราจากความหลากหลายของพาร์ทเนอร์จากความหลากหลายของผู้สนับสนุนของงานอะไรเงี้ยครับก็ผมเชื่อว่าความหลากหลายของพวกเราเนี่ยจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้จริงๆแล้วมันกำลังจะเริ่มต้นที่ขึ้นที่บางขุนเทียนครับผมเท่านี้ครับ สุดยอดมากๆเลยค่ะเซสชั่นของเราก็จบลงไปแล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะพี่การนะคะแล้วก็สปิเกอร์ทั้ง3ท่านเลยนะคะไม่ว่า Sir Jay thank you so much and then ครูปูขอบคุณนะคะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก่อนจบไปแล้วครับก็อยากจะชวนทุกคนที่อยู่ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปร่วมกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ ได้ ไม่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็ถ่ายรูปร่วมกันก่อนแล้วก็เชิญแอนเดียต่อเลยครับ ครับในวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับทั้ง4เซสชั่นที่ผ่านมาในวันนี้ครับซึ่งมีความหลากหลายประเด็นมากเหมือนกับพื้นที่บางขุนเทียนของเราที่มีความหลากหลายเช่นกันครับซึ่งในความหลากหลายนะครับบอกได้เลยครับว่ามีทั้งความพิเศษและความพิเศษที่ทำให้บางขุนเทียนเป็นที่สุดวิเศษที่เหมาะที่จะเกิดการเกิดใหม่เป็นที่สุดครับผมเราสามารถเห็นได้ตั้งแต่เซสชั่นที่1ครับที่คุยกันตั้งแต่ความลงตัวของธุรกิจและสิ่งแวดล้อมเซสชั่นที่2ที่คุยกันในเรื่องของสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวและเซสชั่นที่3ของเรานะครับที่คุยกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและในส่วนของนวัตกรรมก็สามารถไปด้วยกันได้และเซสชั่นที่4ที่เราได้คุยกับสปีกเกอร์และLicense Holder ในงานของเรานะว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆเลยครับใน4เซสชั่นของเราใช่ค่ะ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นเซสชั่นไหนครับก็เปลี่ยนไปด้วยความสนุกและเต็มไปด้วยกระบวนการการเกิดใหม่ที่เกิดขึ้นในทุกๆเซสชั่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวซึ่งแต่ละท่านนะครับก็จะมาพูดกันในเซสชันนี้นะว่าเจ๋งมากๆเลยครับแต่ละคนเป็นบุคคลที่เราสามารถนำมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นไอดอลเลยก็ว่าได้ครับผมและนอกจากงาน Press Conference ที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับทาง TEDx บางขุนเทียนก็ยังมีกิจกรรมออฟไลน์อื่นๆที่กำลังจะจัดขึ้นหลังจากนี้ครับเริ่มจากกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการเพื่อนใจเวิร์กช็อปครับซึ่งจะได้พบกับหลวงพี่โกนั่นเองครับในการคลายปัญหาชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันมีปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ร่วมกิจกรรมนี้ในกิจกรรมการเพื่อนใจแน่นอนครับว่าเราจะได้มาคลายปัญหาชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นกันในวันที่12มิถุนายนเวลา 8:30 น.ถึงเที่ยงครับณสถาบันอสมศิลป์บางขุนเทียนครับและกิจกรรมต่อไปครับคือกิจกรรม Pre-Event ในวันที่19มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ครับโดยกิจกรรมนี้ครับจะเป็นกิจกรรมการ Ice Breaking ของ Audience ที่กำลังจะมารับชม TEDx บางขุนเทียน 2022 ในวันที่26นี้ครับและกิจกรรมวันจริงของเราครับที่จะจัดขึ้นในวันที่26มิถุนายนนี้ณสถาบันอสมศิลป์ครับรับรองความพิเศษและความหลากหลายได้ที่ TEDx บางขุนเทียนครับ
สุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันบริเวณด้านหน้างานได้เลยครับขอเรียนเชิญสปีกเกอร์และพาร์ทเนอร์ทุกท่านได้เลยครับเชิญได้เลยครับด้านหน้าได้เลย